สวัสดีครับต้าอู๋นะครับอายุ26ปีครับยังคิดถึงเธอเสมอนะครับสวัสดีครับผมโมรสกนพลอายุ24ปีนะครับผมยังเด็กครับ20ยังจอยอายุน้อยจอยจริงเปล่าโอเคต้าอู๋ออฟโรดสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับยังคิดถึงเธอใช่ยังเด็กอยู่ใช่ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่เทคแรกที่อัดซึ่งแต่ละเทคเราอัดไม่เหมือนกันด้วยซ้ำไม่เหมือนจริงๆแล้วยังแบบว่ายังเหมือนเดิมโอเคครับพูดนี้ครับก็วันนี้ดีใจมากที่ต้าอู๋และออฟโรดเนี่ยแวะมาในรายการ20ยังจอยเนาะต้องบอกว่ารายการของเราไม่เคยมีแขกรับเชิญ2คนมาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกก็เป็นเกียรติกับรายการมากๆแล้วก็ขอบคุณทั้ง2คนมากๆที่แวะมานะครับขอบคุณมากเลยครับแต่ว่าโอเคก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องยังคิดถึงเธอแล้วก็ยังเด็กเนาะก็อันนี้อยากแชร์ให้ฟังแล้วก็อยากไขข้อข้องใจกับคุณผู้ชมด้วยคือก่อนจะมาสัมทั้ง2คนเนี่ยเราก็ได้มีการทำการบ้านมาว่าจะไปสัมต้าอู่ออฟโรดเราควรคุยเรื่องอะไรดีซึ่งพอเราไปเล่าให้ใครฟังว่าเนี่ยจะได้สัม2คนนี้เนี่ยมีรีแอคชั่นที่แบบแตกต่างกันเยอะมากซึ่งโอเคฝั่งที่เป็นแฟนคลับของต้าอู่ออฟโรดก็จะแบบเฮ้ยตกใจแบบว่าเฮ้ยเรียกว่าอิจฉาที่แบบเฮ้ยจะได้คุยกับ2คนนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นรีแอคชั่นที่โอเคเข้าใจได้แต่มีอีกกลุ่มนึงที่เคยได้ยินชื่อต้าอู่กับออฟโรดแต่เขาไม่รู้ว่าชื่อเนี้ยคือคน2คนคือมีคนเข้าใจว่าต้าอู่คือชื่อคนแล้วออฟโรดเป็นชื่อซีรีส์หรือชื่อรายการหรือมีคนเข้าใจว่าต้ากับอู๋เป็นคนละคนกันด้วยโอเคคนนึงชื่อต้าคนนึงชื่ออู๋เช่นกันมีคนเข้าใจว่าออฟโรดคือคนละคนกันคนนึงชื่อออฟคนนึงชื่อโรดก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับบอกว่าน้องทั้ง2คนนี้เป็นคนละคนกันนะฮะแล้วก็มี2คนไม่ได้มีใครเป็นชื่อซีรีส์หรือชื่อรายการด้วยใช่ครับถือว่าเป็นการเดี๋ยวอาจจะรู้จักกันต้าอู๋นะครับกับออฟโรดใช่ครับเปิดโลกครับซึ่งไหนๆก็ไหนๆขออยากรู้ที่มาของชื่อทั้ง2คนนิดนึงว่าทำไมถึงชื่อต้าอู๋แล้วทำไมถึงชื่อออฟโรดครับคือที่มามันคืออะไรแล้วมันหมายความว่าไงอ่ะได้ครับจริงเราก็ชื่ออู๋เนี่ยแหละแต่ว่าเราไปแข่งขันในรายการSurvivor นะของทางช่องวัน31แล้วก็บังเอิญว่าในรายการมีอู๋อยู่3คนทีเนี้ยเขาก็เรียกเราว่าอู๋จีนแต่จริงเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เราอยู่ตอนป.6 แหละในห้องมีอู๋2คนเขาจะเรียกว่าอู๋เล็กกับอู๋ใหญ่ซึ่งเราไม่ค่อยสบายใจนิดนึงเวลาคนเรียกเราว่าอู๋ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจใช่ไหมฮะมันก็จะ proudly to present your name ไปนิดนึงเราก็เลยปรึกษากับพ่อซึ่งพ่อเนี่ยป้าเราเป็นคนจีนเนาะป้าก็บอกป้าป้าก็อยากตั้งชื่อให้นะป้าก็เลยคิดคำว่าต้าอู่มามันเป็นการผสมระหว่างจีนกลางกับเป็นซานโถฮวาก็คือภาษาแต้จิ๋วต้าเนี่ยแปลว่าใหญ่อู่เนี่ยแปลว่าโชคลาภมันก็เลยกลายเป็นว่าโชคลาภอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาแต่จริงๆถ้าแปลก็คือเป็นอู่ใหญ่เหมือนเดิมนั่นแหละถูกไหมเพราะว่าต้าก็แปลว่าใหญ่จริงอาจจะไม่ใช่อู่ใหญ่แล้วกัน มันอาจจะใหญ่จริงแต่ว่าหมายถึงว่าอะไรครับเนี่ยหมายถึงว่าตัวแต่ผมว่ามันจริงๆแล้วมันอู่เนี่ยเป็นคำว่าโชคลาภถ้าเห็นตามวันที่เป็นตรุษจีนจะมีคำว่าโหยคำว่าฝูซิ่งฝูใช่ครับคือฝูคือของจีนกลางแต่พอเป็นแต้จิ๋วใช่ไหมฮะใช่ครับก็จะอู่ฮกอะไรคำนี้ครับซึ่งต้าอู่ก็คือมีโชคลาภที่แบบโชคลาภมหาศาลใช่ครับมาที่ออฟโรดบ้างครับทำไมถึงชื่อออฟโรดครับทำไมถึงชื่อออฟโรดก็จริงๆเหมือนพ่อกับแม่คือผมเป็นลูกคนโตเป็นลูกคนแรกคือพ่อกับแม่ชื่อออ่างนำหน้าชื่อเล่นแล้วก็เลยบอกว่าอยากตั้งชื่อลูกแบบออ่างเหมือนกันเหมือนอยากให้ออ่างทั้งบ้านก็ไปมาตอนนั้นก็คือเราเป็นลูกชายคนโตก็รู้สึกว่าอยากตั้งแบบเป็นรถสักคันนึงก็คือรถออฟโรดเพราะว่าบ้านผมชอบรถมากแล้วก็บวกกับตอนนั้นคือมีรถเป็นแบบรถออฟโรดอยู่เป็นกระบะที่แบบว่าใส่แบบล้อใหญ่ๆมีโครงเหล็กอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าออฟโรดมันก็เป็นชื่อที่ยังตั้งแต่เกิดมา24ปีไม่เคยเจอใครที่ชื่อนี้เลยชื่อซ้ำกับเราอ่ะรู้สึกว่ามันยูนิคมากแล้วก็เหตุผลก็คือว่าเหมือนเราเป็นผู้ชายต้องการแบบลุยรถออฟโรดมันก็คือรถที่แบบว่าลุยไปได้ทุกที่แบบรถวิบากที่แบบไปที่ไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อออฟโรดครับดีนะถ้าเกิดยุคนั้นเป็นออฟโรดถ้าช้าหน่อยอาจจะเป็นออปติมัสไพร์ครับครับโอเคตอนนี้ได้รู้แล้วว่าออฟโรดคือชื่อหนึ่งชื่อที่ไม่ใช่ออฟกับโรดและต้าอู่ก็คือต้าอู่ที่เป็นคนหนึ่งคนก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องจุดเปลี่ยนเรื่องของการค้นหาตัวตนเรื่องความสับสนต่างๆของทั้ง2คนเนาะในช่วงวัย20ถึงตอนนี้ของออฟโรดคือ24ของต้าอู่คือ26เนาะแต่ทีนี้
อยากชวนย้อนเวลากลับไปนิดนึงก่อนที่จะมาถึงช่วง20เนี่ยเชื่อว่าทั้ง2คนก็น่าจะเรียกว่าถูกหล่อล้อมจากสถาบันครอบครัวมาพอสมควรเนาะเรียกว่าครอบครัวน่าจะมีผลกับช่วงวัย20ของทั้ง2คนอยู่แล้วเริ่มที่ต้าอู่ก็ได้ครับของต้าอู่เนี่ยก็คือเหมือนที่บ้านพ่อจะเล่นงิ้วใช่ครับแล้วก็เหมือนจะอายุห่างกับพี่สาว15ปีใช่ครับอยากรู้ว่าการโตมาในครอบครัวที่โอเคพ่อประกอบอาชีพนี้แล้วก็เราห่างจากพี่สาวเยอะมากครับมันส่งผลกับวัย20ของต้าอู่ยังไงฮะจริงๆต้องบอกว่าเป็นกำไรชีวิตมากที่บ้านเราเกิดมาในฐานะที่มันเป็นปานกลางหมายถึงว่าปานกลางถึงลำบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่พ่อเราประกอบคณะอุปรากรจีนหรือว่างิ้วเนี่ยมันจะต้องเดินทางไปเล่นทั่วประเทศเนาะมันทำให้ตั้งแต่เราเด็กๆแล้วได้เจอกับสังคมที่หลากหลายคนที่หลายรูปแบบเราเจอคนที่เป็นทั้งระดับที่เป็นคนที่เป็นลูกคนรวยเนาะเพราะเราเรียนอยู่ในเอกชนแต่ว่าเราไม่ได้รวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแบบว่าสังคมที่เป็นแบบนั้นแม้กระทั่งเราไปลงนิ้วตามต่างจังหวัดขอนแก่นเราได้เล่นกระโดดไปเล่นน้ำเล่นคลองเล่นโคลนอะไรอย่างเงี้ยกับคนที่ทุกรูปแบบมันทำให้เราปรับตัวได้กับคนทุกแบบบวกกับว่าพี่สาวเราห่างกัน15 ปีแล้วทุกอย่างเราได้เห็นเหมือนเป็นบทเรียนชีวิตมาก่อนมันได้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไงชีวิตมันดำเนินไปยังไงแล้วการที่ได้เห็นคนหลากหลายอ่ะมันทำให้เราได้เห็นและเข้าใจอะไรมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้เห็นทีเดียวเราเห็นแล้วเราโตมากับมันอย่างเช่นเราไปในสังคมที่เราเล่นกับเพื่อนต่างจังหวัดเราเล่นกับเพื่อนตั้งแต่เด็กจนโตเราก็จะเห็นเพื่อนตั้งแต่เพื่อนยังอายุเท่าเราจนเพื่อนสมมุติว่าเราเห็นตั้งแต่8 ขวบ12 ขวบณสังคมตรงนั้นมันเป็นยังไง14 ขวบณสังคมตรงนี้มันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราได้เห็นอะไรที่มันหลากหลายซึ่งมันส่งผลต่อสิ่งที่เราอยากจะทำในอายุ20มันทำให้เรามีความคิดที่ว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรวะทำไปแบบนี้ได้แบบไหนถ้าไม่ทำแบบนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้โตแค่ลงนิ้วอย่างเดียวเราเองอย่างเราจะสนิทกับIE มากIEจะชอบเอาเราไปขายของที่ตลาดนัดเราก็จะได้เห็นเพื่อนในสังคมของตลาดนัดและเพื่อนในสังคมของลูกที่เป็นลูกเจ้าของบริษัทมาลงมาเล่นอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นชีวิตที่มันหลากหลายมากมันก็เลยทำให้เรามีระบบความคิดการเรียนรู้การปรับตัวเข้ากับคนในสังคมต่างๆในทุกๆรูปแบบได้คือฟังดูแล้วเหมือนของต้าอู่พอได้ลองไปมาหลายที่แล้วก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างมันก็เหมือนทำให้เริ่มคิดว่าถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบนั้นมันจะเป็นยังไงนะใช่โดยไม่รู้ตัวด้วยนะบางทีเราตอนเด็กเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเรียนรู้หรืออะไรมันจะมาคิดได้ทีหลังว่าว่ะแม่งเป็นเห็นสิ่งพวกนั้นใช่แล้วก็จริงๆเราไปนะตรงนั้นนะเราไม่ได้อยากจะปรับตัวเขาเราแค่อยากไปเล่นกับเขาอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็จะเรียกเราว่าเด็กกทมไอเด็กกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งอะไรที่ทำให้เราเข้าไปกับเขาไปนั่งเล่นเกมด้วยกันไปวิ่งเล่นด้วยกันเพื่อนยังรอที่จะพบเราในทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยากรู้ว่าแล้วพอเขาเรียกเราแบบนั้นเรารู้สึกยังไงไหมว่าแบบเฮ้ยเราไม่ใช่แก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกอย่างนั้นไหมณตรงนั้นนะครับความรู้สึกที่มันยังจำได้นะมันเป็นการเรียกเฉยๆโดยที่ไม่ได้แบ่งแยกนะมันคือวัยเด็กอ่ะคือด้วยความที่ความกลมกลืนและความบ้าๆบอๆความลุยของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะมันทำให้เราแบบว่าไม่ได้ถูก separate ออกขนาดนั้นแต่มันอาจจะไม่เหมือนมันจะเป็นไม่ได้เหมือนเขาเราเป็นเด็กอ้วนๆตัวขาวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอเราลงไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันทำให้เราได้กลมกลืนไงมันก็มีความรู้สึกแรกๆที่แบบเฮ้ยเราดูไม่รู้จักใครเลยว่ะแต่พอเราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไปจังหวัดอย่างเช่นเราไปพิษณุโลกต้องมีเพื่อนเราไปขอนแก่นต้องมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปสุพรรณต้องเจอเพื่อนแหละปีนี้ต้องไปโดดคลองแหละไม่เหมือนกันแล้วแต่ละที่มันก็อาจจะทำให้เราเป็นคนเรียกว่ารู้จักวิธีการเข้าหาคนด้วยเนาะใช่ครับโอเคขอข้ามมาที่ฝั่งออฟโรดบ้างออฟโรดเป็นลูกคนโตใช่ครับการเป็นลูกคนโตของที่บ้านมันส่งผลกับวัย20ของออฟโรดยังไงบ้างก็จริงๆมันส่งผลมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องโตกว่าคนอื่นแบบให้เร็วกว่าเดิมแบบด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องแบบว่าฉันต้องโตได้แล้วนะเราจะแบบทำตัวเป็นเด็กไม่ได้เราต้องแบบเรามีแม่เรามีน้องสาวเรามีแบบคนที่เรารักอยู่ถ้าเราแบบไม่รีบโตอ่ะแล้วใครจะดูแลเราใครจะมาแบบว่าทรีตเราได้อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าคำว่าโตสำหรับผมอ่ะมันมาก่อนวัยอยู่แล้วนะครับมันมาก่อนวัยอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราผ่านชีวิตมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ได้เจอหลายรูปแบบเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของคลื่นชีวิตนะหมายถึงว่ากราฟชีวิตแต่ว่าในเรื่องของสังคมอ่ะผมอ่ะค่อนข้างที่จะเจอน้อยเพราะด้วยฐานะทางบ้านในช่วงนึงผมเคยเป็นโรลเลอร์โคสเตอร์เคยมีแล้วก็เคยดิ่ง
จนแบบดิ่งยาวกลายเป็นว่าเราต้องเพย์เซฟด้วยกันลดคอทุกอย่างค่าใช้จ่ายไม่ออกไปไหนอยู่แต่บ้านคือปิดเทอมของผมอ่ะเจอเพื่อนอีกทีคือ2เดือนเจอเพื่อนอีกทีคือเปิดเทอมกลายเป็นว่าผมอ่ะอยู่แต่บ้านแล้วบ้านก็ไม่มีคอมอีกผมไม่รู้ไอ้สมัยที่เขาเล่น High Five X-Shot MSN ผมไม่มีอะไรสักอย่างนึงผมมีแค่รู้จักแค่ดิดลูกแก้ววิ่งไล่จับฟุตบอลไม้ไผ่ไอ้ที่ยิงเขาเรียกว่าบ้านผมเรียกว่าฉับโผงที่มันจะเป็นรูไม้ไผ่แล้วก็ดันมันจะมีปอกเล่นการกล้วยอะไรเงี้ยเล่นแบบปืนกล้วยที่แบบปักมันจะได้ยินอะไรมีแต่แค่นั้นเลยกลายเป็นว่าผมโซเชียลไม่มีเล่นไม่เป็นสังคมก็ไม่ค่อยเจออยู่แต่กับที่บ้านเพราะว่านั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ว่าเราไม่ได้เสียดายตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเข้าใจสถานการณ์ที่บ้านว่ามันไม่ได้จริงๆก็ค่อยๆมาปรับเรียนรู้ไปตอนโตไปเรื่อยๆรู้สึกว่าพอตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราติดตอนนั้นมาแล้วอะเราติดโดยการที่ว่าอยู่แต่บ้านไม่ค่อยไปไหนอะไรอย่างงี้ครับใช่คือแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าพอเป็นลูกคนโตเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรีบโตกว่าคนอื่นในบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่ามันเราคิดสิ่งนี้ได้เองเลยหรือว่าเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ใช่ลูกคนโตทุกคนนะที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากโตบางคนก็อาจจะอยากเด็กอยากเล่นกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมของออฟโรดถึงเฮ้ยเราอยากเป็นที่พึ่งของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีก่อนหน้านี้ครับตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้เรียนเหมือนกันเราก็เป็นฟีลแบบว่าไม่เอาเรียนเลยไม่เอาเรียนไม่เล่นกับเพื่อนติดเล่นกว่าจะกลับบ้านนี่คือนานเพราะว่าพอบ้านเรามันไม่มีอ่ะบ้านคนอื่นเขามีผมก็ไปติดบ้านไปอยู่บ้านเพื่อนแม่ค่อยมารับนอนบ้านเพื่อนก็จะเป็นฟีลอย่างนี้แต่พอมาอยู่ในจุดช่วงชีวิตหนึ่งก็คือตอนม.3 ขึ้นม.4 ม.ปลายตอนนั้นเป็นช่วงสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากแม่ต้องโฮทั้งบ้านด้วยตัวของแม่เองแล้วถ้าเรายังไม่เอาไหนอีกแล้วจะเป็นยังไงล่ะถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วอนาคตเราคืออะไรวะก็เลยเริ่มมาคิดเรื่องอนาคตตอนม.ปลายเลยว่าแบบเอาวะเราจะจริงจังกับชีวิตแล้วก็จะใช้ชีวิตโดยการแบบว่าเราจะเป็นเสาหลักของที่บ้านให้ได้ถ้าเราอยากมีชีวิตที่สุขสบายอยากจะได้กินอะไรที่เราไม่ต้องคิดอะแบบอยากซื้อได้เลยอะคือตอนเด็กๆแบบอยากกินข้าวเหนียวไก่ทอดแม่อยากกินได้แค่มองได้แค่ดมกลิ่นจริงๆมันเป็นผ่านสถานการณ์แบบนั้นอะไรเงี้ยมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยความลำบากหรือว่าตรงนี้มันน่ากลัวว่ะหรือว่าความที่แบบว่าอยากทำอะไรแล้วมันไม่ได้ทำอ่ะมันเป็นความแบบเหมือนถูกจำกัดอยู่อ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวฉันถ้ามันไม่มีคนมาให้เราสร้างด้วยตัวของเราเองดีกว่าครับของฝั่งต้าอู๋ก็คือไม่ได้เป็นลูกคนโตเพราะมีพี่สาวที่โตกว่าทีนี้อยากรู้ว่าพอพี่สาวเขาโตกว่าล่ะต้าอู๋มากๆเนี่ยเขาก็น่าจะใช้ชีวิตแบบว่าคือเขาเคยใช้ชีวิตมาก่อนเราแหละเขามีห้ามอะไรเราบ้างไหมผมกับพี่สาวเนี่ยจะอยู่กันค่อนข้างที่จะไม่ได้มีใครสอนใครหรือว่าเขาไม่ได้เข้ามาสอนอะไรขนาดนั้นเพราะว่าจริงพี่สาวเนี่ยห่างกับเรา15 ปีแต่ว่าเขามีครอบครัวแล้วเขามีลูก2 คนแล้วจะค่อนข้างอยู่แบบ separate กันมากๆมันก็ไม่ได้มาทำให้มีผลต่ออะไรกับการที่เราเป็นน้องคนเล็กมากสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆอย่างบ้านเราคือทุกคนต่างมีหน้าที่หมดเลยป้ากับมาคือยังทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งเขาจะไปหนักทางค่าใช้จ่ายที่บ้านส่วนพี่สาวเขาก็ต้องเลี้ยงดูครอบครัวกับลูกเขาอีก2 คนเราก็มีหน้าที่ของเราแล้วในเรื่องของความอยากเป็นที่พึ่งของที่บ้านของต้าอู๋แบบคิดเหมือนของฝั่งออฟโรดไหมครับผมในครอบครัวผมมา respect ทุกคนเพราะว่าทุกคนน่ะป้าจะเล่ามาตั้งแต่เด็กเลยว่าเขาทำงานได้ตั้งแต่อายุ13นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นมาเลยว่าบ้านเราทุกคนน่ะถ้าแยกแบบ separate คนต่อคนน่ะยังไงอ่ะแก่ไปจนตายอ่ะก็เอาตัวรอดได้เราเลยไม่ห่วงใครเลยสิ่งเดียวที่ห่วงคือผู้สูงอายุในบ้านเพราะว่าเรามีผู้สูงอายุเยอะมากแล้วจริงๆป้ากับมาก็เข้าขั้นแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ของเราจริงๆอ่ะก็คือการที่เราทำให้ตัวเองไม่เป็นปัญหามากที่สุดแล้วก็การที่ดูแลตัวเองได้มันเลยทำให้ผมเนี่ยเริ่มเข้ามาทำเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงคืนตั้งแต่อายุ18ใช่ในสิ่งที่เราจริงๆผมเองก็บ้านผมมันไม่ป้ากับม้าเนี่ยเขาจะเดลิเวอรี่การเรียนให้ซัพพอร์ตทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้มีเงินหรือว่ามีอะไรให้ซึ่งผมไม่เคยกังวลเรื่องเสาหลักหรือว่าอะไรเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าป้
ป๊ากับม้าเป็นอาชีพที่มันยูนิคมากและเขาเป็นตัวจริงในสายวงการของอุปรากรจีนของยิวมากต่อให้เขาอยู่ที่ไหนจนอายุตอนเนี้ยม้าอายุ65-66อ่ะเขาก็ยังหางานได้เขาก็ยังอยู่ของเขาได้วันละ 3-4 พันเขายังทำสิ่งที่เขารักมันคือสิ่งที่เขารักแล้วมันคือชีวิตของเขาพี่สาวผมเองก็ตามพี่สาวผมเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งในระดับเดียวกับผมซึ่งเขาสามารถเอาตัวรอดได้ถึงแม้เขาจะมีลูกสาว2คนลูกสาว1ลูกชาย1ก็ตามเขาก็ยังทำงานเอาตัวรอดได้พี่ชายผมก็เหมือนกันมาเลยไม่เคยเป็นห่วงเรื่องนี้เลยใช่แต่ว่ามันก็มีจุดที่เราต้องทำเองคือเรารู้แหละในการขอค่าเทอมแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นมาตั้งแต่เด็กแหละที่มันจะมาได้มายากมากเพราะเราเข้าใจเลยว่าป๊าต้องมีลูกน้องแล้วมันไม่ได้กำไรหรืออะไรมากมายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันทำให้เราแบบไม่เป็นไรขึ้นมหาลัยเดี๋ยวเราจะเพิ่มเงินของเราเองซึ่งเราเป็นคนชอบหาทำอยู่แล้วคืออย่างตอนม.ต้นอะไรเงี้ยเราก็จะมีไปกับเพื่อนไปออกบูธเบเวอรี่ฮิลล์ยืน 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มไปเสิร์ฟข้าวลองดูมาทุกแบบแล้วจนมากระทั่งมาได้นักร้องดนตรีกลางคืนอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราแบบว่าไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเพราะว่าเราทำงานของเราเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนทุกคนดูแลตัวเองได้สมาชิกทุกคนใช่รวมถึงต้าอู่เองก็คือเหมือนคิดประมาณว่าอย่างน้อยที่สุดเราจะไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นในบ้านใช่ครับซึ่งจริงๆตอนนี้เชื่อว่าทั้งสองคนห่างไกลจากจุดที่เป็นภาระของคนอื่นในบ้านแล้วเพราะว่าคิดว่าตอนนี้ก็คือประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะวันนี้เนาะทีนี้มาถึงข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าทั้งสองคนตอบได้อย่างน่าสนใจมากในแบบสอบถามก็คือชีวิตในช่วงวัย20ของทั้งสองคนเหมือนกับอะไรเนาะซึ่งเริ่มที่ออฟโรดก่อนของออฟโรดตอบว่าชีวิตในวัย20เหมือนกับตัวละครเขี้ยวกุดใน How to Train Your Dragon เนาะทำไมถึงเป็นเขี้ยวกุดอ่ะคือเขี้ยวกุดเนี่ยก่อนหน้าที่มันจะห่างด้วนครับคือมันจะมีความรู้สึกว่าฉันรู้สึกพราวในตัวเองรู้สึกว่าแบบไม่ต้องพึ่งพาใครไม่ต้องพึ่งพาใครเพราะเราคือด้วยความที่ผมไม่ได้จะเป็นคนหลงตัวเองนะแต่ด้วยความที่ผมทำอะไรด้วยตัวเองมันตั้งแต่เด็กอยากล้อมาจากการที่เราเป็นคนโตแล้วเราแบบไม่ได้มีใครให้ปรึกษามากขนาดนั้นเราต้องเติบโตด้วยตัวเองก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราใช่เราก็เลยติดมาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถใช้ชีวิตด้วยตัวของเราได้แล้วก็สามารถแบบเติบโตไปได้ในเส้นทางของเราแต่การที่ผมได้มาในรายการลาไซคอนมันทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยเราแบบมาในเส้นทางใหม่แล้วเราเหมือนแบบห่างตรงนั้นมันหายไปมันเหมือนแบบเรายังไม่รู้อะไรอีกเยอะมากแล้วมันก็ต้องรอคนแบบมาช่วยเติมเต็มเหมือนถ้าสมมุติไม่มีคนมาขับเคลื่อนไอ้เขี้ยวกุดไม่สามารถบินได้เลยเพราะห่างมันบินไม่ได้ต้องมีคนมาคอยแบบว่าพาไปแล้วซึ่งผมโชคดีมากที่มีอีกครับที่คอยขับเคลื่อนผมแล้วก็ไปด้วยกันอยู่ผมก็เลยรู้สึกว่าว่ะพอมานั่งคิดจริงๆชีวิตในวัย20ผมเหมือนเขี้ยวกุดเลยนะเพราะก่อนหน้านี้คือผมรู้สึกว่าเรามั่นใจในเส้นทางไฟแนนซ์ของเรามากเราเรียนมาเราตั้งใจแบบทุกอย่างแต่พอเรามาทำตรงเนี้ยเราดีใจที่ได้เจอเขาเหมือนกันเขาเป็นอย่างที่เขาพูดไหมฮะเป็นอย่างนั้นแหละครับหมายถึงว่าคือเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีพระทางผู้นำสูงหมายถึงว่าในช่วงที่รู้จักกันแรกๆแล้วเท่าที่รู้จักกันมาแล้วก็ดูชีวิตเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบเป็นผู้นำหมายถึงว่ามีกระบวนการคิดที่ค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีสิ่งที่เขาเชื่อมั่นในตัวเองในหลายๆอย่างมันเลยทำให้เขาค่อนข้างมีความ expectation กับตัวเองสูงเพราะว่าเขาเคยทำอะไรก็ได้แต่พอมาถึงในจุดที่บนโลกของเรามันมีสิ่งหลายอย่างมากเราก็ไม่สามารถทำทุกอย่างได้ทั้งนั้นพอเข้ามาด้านของการ acting การ dancing การ singing การ performance อะไรอย่างเงี้ยครับ performancing เนี่ยคนละตรงข้ามมันเลยเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ถนัดแต่ว่าจริงๆมันมีสิ่งที่เขาทำได้ดีอยู่ใช่ซึ่งเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกเลยครับมันถ้าเขาเป็นเขี้ยวกุดจริงๆมันมีต่อให้มันไม่มีบินขึ้นไม่ได้มันก็มีเสน่ห์แล้วมันก็มีความสามารถของมันใช่ไหมนี่เหมือนให้ผัดกันมาชมกันเลยนะผมไม่ได้ชมหมายถึงพูดจริงๆนะเพราะมันเลยกลายเป็นว่าเขาเลยรู้สึกว่าจริงๆเขาห่างด้วนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมว่าเขาไม่ได้ห่างขาดเขาแค่มองไม่เห็นสิ่งที่ทำให้เขาบินมากกว่าบางทีมันจะไม่ใช่ห่างได้หรืออาจจะเหมือนกับมาในน่านฟ้าใหม่ที่ไม่เคยบินใช่ใช่น่าใช่คำพูดนี้ถูกเลยครับมาในน่านฟ้าใหม่ที่ไม่เคยบินใช่แต่ว่าโอเคพอมีเพื่อนๆได้เจอต้าอู่อะไรมันก็เพิ่มความมั่นใจให้กล้าบินในน่านฟ้านี้ใช่ครับแล้วฝั่งต้าอู่ที่บอกว่าเหมือน
มังกี้ดีลูฟี่ล่ะซึ่งจริงๆลูฟี่ก็เป็นผู้นำเหมือนกันนะทำไมถึงคิดว่าตัวเองเหมือนตัวละครนี้ครับในช่วงวัย20เพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยผมจำได้เลยว่าผมเนี่ยชอบร้องเพลงอยากร้องเพลงแล้วฉันจะเป็นนักร้องให้ได้มันคือแค่นี้เลยอ่ะแล้วมันก็เหมือนลูฟี่อะครับมันก็พูดมาตั้งแต่แรกเลยว่าฉันจะเป็นโจรสลัดให้ได้ชัดแล้วเนื้อเรื่องมันยาวมากแล้วมันก็ไปไหนของมันก็ไม่รู้แต่สุดท้ายมันก็ไปของมันแล้วคือเราชอบเรื่องระหว่างทางตรงที่มันได้เจอเพื่อนแต่ละคนอะไรเงี้ยมันได้เจอทีมเจออะไรต่างๆมันได้มีเขาได้ทำตามความฝันของเขาซึ่งไม่รู้ด้วยนะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะได้เป็นราชาโจรสลัดจริงไหมคือมันเหมือนรสชาติชีวิตที่แบบถ้าไม่ได้ออกไปทำตามความฝันมันก็จะไม่ได้เจออะไรแบบนี้เลยเรารู้สึกว่าช่วงชีวิต20ของเราอ่ะมันเริ่มต้นมาด้วยอายุตอน20-21มันคือการไปประเทศจีนแล้วอ่ะมันเลยการที่แบบเรายอมดรอปเรียนแล้วกูไปอ่ะโดยที่พูดจีนไม่ได้ด้วยซ้ำเลยยังไม่รู้ว่าต้องไปเจอกับอะไรใช่ยังไม่รู้ว่าต้องไปเจอกับอะไรเลยแต่กลายเป็นว่าเราไปแล้วเราได้เจอเพื่อนได้เจอคนเก่งๆทั้งนั้นแล้วตั้งแต่ก้าวแรกที่เราออกไปทำตามความฝันของเรามาเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยแม่งไม่เสียดายเลยสักนิดที่เราทำอะไรตรงเนี้ยแล้วที่มันเหมือนกับลูฟี่คือเราได้เจอเพื่อนหลายๆแบบหลายๆคนมากที่เรารู้สึกว่าเนี่ยต่อให้เราออกไปเจอสังคมใหม่ๆเรามีความฝันเจอคนที่มีแพชชั่นเหมือนกันอ่ะเขาก็มีเป้าหมายของเขาเป้าหมายอาจจะไม่เหมือนกันแต่มันได้ไปร่วมในเส้นทางเดียวกันแล้วแม่งได้ทำอะไรเต็มที่อ่ะแม่งโคตรสนุกในช่วงเวลาหนึ่งได้มาอยู่บนเรือลำเดียวกันซึ่งมันลำบากมากๆด้วยนะซึ่งลูฟี่มันก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองมันลำบากมากเลยนะซึ่งผมก็ไม่เคยคิดว่ามันลำบากขนาดนั้นนะแต่มันผ่านมาได้ทั้งที่มองย้อนกลับไปจริงหูแม่งลำบากมากเหนื่อยใช่ถ้าสมมุติเป็นเรือโจรสลัดคิดว่าออฟโรดเป็นใครบนเรือถ้าจะเทียบกับลูฟี่เหรอเนี่ยช็อปเปอร์บ้าพลังไหมบ้าพลังไหมเขาบ้าพลังเขาบ้าพลังแต่เขาไม่ขี้แงไงใช่ก็อาจจะเป็นแบบช็อปเปอร์เวอร์ชั่นแข็งแกร่งใช่เป็นเวอร์ชันแล้วทีนี้ในวันพีซเนี่ยเรื่องราวมันจะว่าด้วยการตามหาสมบัติอย่างหนึ่งก็คือวันพีซที่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคืออะไรเนาะอยากรู้ว่าถ้าสำหรับต้าอู่อะวันพีซของต้าอู่คืออะไรในชีวิตเนี่ยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงมันก็คงคือสำหรับผมอะผมก็เขียนไปในนั้นเหมือนกันนะผมอะชอบการร้องเพลงเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมร้องเพลงได้แค่นั้นแหละผมก็เลยอยากเป็นนักร้องแต่ผมไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ผมไปเส้นทางผมมันจะไปถึงจุดสูงสุดเมื่อไหร่อันไหนที่มันจะเป็นมาสเตอร์พีซความสูงสุดของเรามันก็เหมือนกับการตามหาวันพีซอะเนาะแม่งไม่มีใครรู้มันอยู่ที่ไหนผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะไปจบที่ไหนเหมือนกันก็ได้แต่มุ่งไปข้างหน้าเนี่ยแหละเพื่อไปตามหาจุดที่มันสูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันแค่แบบเดินอย่างเดียวเลยแต่ว่าก็คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ว่าระหว่างทางมันได้อะไรกันมาเยอะเหมือนกันเนาะใช่ครับยิ้มอะไรฮะไม่ยิ้มรู้สึกว่ามันคือแบบเห็นการสู้ชีวิตของเขามาเยอะเห็นการเดินทางของเขามาเยอะต่อให้เราจะรู้จักกันประมาณ3 ปีแต่ว่าแบบโอ้เยอะจริงผู้ชายคนนี้ผ่านโลกมาเยอะมากผจญภัยมาเยอะแล้วสมแล้วเป็นลูฟี่ก็ดูเป็นนักผจญภัยทั้งคู่เนาะเป็นคนนึงลูฟี่คนนึงเขี้ยวกุดมันก็ดูแบบต้องเดินทางทะเลอะไรเยอะเหมือนกันนะไวกิ้งโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ครับทีนี้โอเคพาร์ทการใช้ชีวิตทั้ง2คนก็หนักหน่วงพอสมควรเรียกว่าต้องฝ่าฟันมาเยอะแต่ทีนี้มันก็จะมีพาร์ทอื่นเช่นพาร์ทการพักผ่อนเนาะคือในแบบสอบถามออฟโรดบอกว่าชอบตัวเองเวลาที่ได้พักผ่อนหรือว่าได้ชิลๆครับตอนพักผ่อนหรือตอนชิลๆคือทำอะไรครับของผมไลฟ์สไตล์เนี่ยมีไม่กี่อย่างคือการเล่นเกมเตะบอลนอนอ่านหนังสือแล้วก็มีไปทำหน้านี่ก็เยอะแล้วนะอันนี้ก็คือแบบแค่นี้เลยครับคือไลฟ์สไตล์มันจะวนอยู่แค่นี้มันก็จะแบบมันรู้สึกว่าเราได้อยู่กับตัวเองด้วยความที่เราติดมาตั้งแต่เด็กด้วยครับตอนที่เราปิดเทอมแล้วเราอยู่บ้านอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับน้องแหละมันก็เลยรู้สึกว่าการได้อยู่กับตัวเองมันทำให้เราได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้ฉุกคิดหลายๆอย่างในชีวิตว่าแบบที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างวะแบบบางทีเราลืมตัวในด้านไหนไปบ้างแล้วก็แบบเราต้องแก้อะไรซึ่งสิ่งที่แบบทุกวันนี้บางอย่างมันอาจจะติดตัวพยายามแก้อยู่แล้วก็รู้สึกว่า3 ปีที่ผ่านมาผมก็พยายามทำมาตลอดที่เพิ่งรู้จักเขานะคือเขามาแบบ
เปลี่ยน mindset ข้างในผมเยอะมากตรงที่ว่าคือชีวิตผมอะจะค่อนข้างสติ๊กกับบางอย่างเยอะเกินไปเขากลายเป็นว่าโอเคปลดปล่อยรีลีสออกไปนั่นแหละมันคือช่วงเวลาการพักผ่อนของผมคือการได้รีแคปชีวิตตัวเองด้วยคือเหมือนได้คุยกับตัวเองครับนั่นมันทำให้เรารู้สึกว่าว่ะชีวิตมันต้องขับเคลื่อนด้วยการแบบว่าแก้สิ่งที่มันบกพร่องแล้วก็บียอนไปมากกว่านั้นอะไรเงี้ยครับคือเหมือนช่วงนึงออฟโรดเคยให้สัมภาษณ์ว่าสกิลการปล่อยวางเป็นสิ่งที่สำคัญครับมันการปล่อยวางมันสำคัญยังไงแล้วทุกวันนี้ออฟโรดทำยังไงถึงเริ่มที่จะปล่อยวางได้ฮะก็ทำแอคทิวิตี้อย่างอื่นที่เราอยากชอบทำในวันหยุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามไม่คิดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆต่อให้คิดเราก็จะคิดว่ามันจะมีทางออกเสมอจะไม่ใช่แบบเป็นฟีลว่าทางออกมันอยู่ไหนวะจะไม่ตั้งคำถามกับมันให้เยอะแต่ทำแทนใช่ตั้งคำถามรู้สึกว่ามันแบบมันยิ่งมีแต่ปัญหาเข้ามาว่าทำไมแล้วปล่อยวางยังก็ดีขึ้นนะ ต่อให้มันจะแบบมันอาจจะยากหน่อยสำหรับผมเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะผ่านอะไรที่แบบหนักมาเหมือนกันมันทำให้เราแบบติดการยึดติดอย่างที่บอกว่ามันเริ่มต้นด้วยการเป็น expectation กับตัวเองที่ไว้สูงมากอ่ะแต่จริงๆเขาดีขึ้นมาเยอะแหละแกะในบางส่วนออกไปได้เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีฟีลแบบว่าโอเคมีปัญหานี้เรารู้แหละเรารู้ทั้งรู้เลยนะว่ามันยังแก้ตอนนี้ไม่ได้มันต้องรอเวลาอะไรเงี้ยแต่ก็อยากแก้ได้ไงมีฟีลแบบนี้ไหมคือเราอยากแก้ได้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าการแก้ได้หรือว่าการหลุดจากลูปความคิดตรงนั้นอ่ะมันดีพี่มันจะทำให้ชีวิตมันแบบไม่เครียดอ่ะแต่ว่ามันทำยากนะมันเหมือนจะง่ายแต่มันก็ทำยากผมจริงนิสัยผมอะคือการเป็นคนที่ชิลมากไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆแค่นั้นเองเป็นคนแบบอยากนอนเล่นดูแบบเที่ยวธรรมชาตินั่งคิดนู่นคิดนี่กินกาแฟแค่นี้พอแล้วความสุขผมเล็กมากแค่นั้นเลยแล้วคนที่มีความสุขง่ายมากๆอ่ะทำไมมันถึงเป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้ครับเพราะว่าในหัวมีคิดเยอะครับหมายถึงว่ามีเรื่องให้เราต้องทำอยู่เพราะณตอนทุกวันนี้มันยังไม่ถึงจุดนั้นไม่อยู่ในจุดที่เรายังแบบว่าโอเคไม่ต้องคิดอะไรเยอะได้เหมือนแค่มาเรื่องงานมาหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ต้องต้องทำยังไงให้ออกมาดีจะต้องซ้อมยังไงบ้างหรือว่าต้องวางแผนชีวิตยังไงทุกอย่างมันมีอะไรให้คิดตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งนอกเหนือจากงานก็จะมีเรื่องของส่วนตัวชีวิตที่เราต้องดำเนินไปหรือว่าอนาคตของเราคือผมเป็นคนชอบวางแผนชีวิตอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเราก็จะคิดตลอดเวลาว่าอนาคตจะไปในแทร็กไหนถ้าสมมุติแทร็กนี้ไม่ได้แผนสำรองคืออะไรใช่แล้วที่ผ่านมาเรามีจุดต้องแก้ไขตรงไหนบ้างเพื่อให้ไปจุดนั้นได้มันก็เลยคิดอยู่ตลอดเวลาครับรีเลทมากเชื่อว่าหลายคนที่เป็นคนชอบวางแผนก็น่าจะรีเลทกับมุมนี้เนาะแต่ว่าก็คืออธิบายง่ายๆก็คือเหมือนว่าถ้าไม่มีพาร์ทงานเนี่ยจริงๆออฟโรดเป็นคนชิลมีความสุขง่ายแต่ปัญหาคือมันต้องทำงานไงใช่ครับชีวิตมันต้องขับเคลื่อนด้วยการทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับตัวกับมันให้ได้ครับแล้วพยายามจะใช้ชีวิตให้มีความสุขขึ้นครับเขาพยายามได้ดีไหมครับเขาพยายามได้ดีครับ ถึงแม้ว่าเราเข้าใจมันเหมือนแกะเปลือกไม้ออกจากต้นไม้อ่ะมันต้นไม้มันอยู่มาแบบ20 ปีอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแบบเปลือกมันก็หนาใช่ครับวงรอบอายุมันยิ่งหนากับการที่เราจะไปแกะมันค่อนข้างยากทั้งที่รู้ว่าจริงๆข้างนอกมันแม่งมันขรุขระมันบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแบบแต่เหมือนอันนี้แค่เปรียบเทียบไปเฉยนะแต่มันติดตัวมากๆซึ่งเขาทำได้ดีนะในมุมของเขาเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเหมือนเราได้ใช้ชีวิตมาแล้วเราได้เห็นอะไรมาเยอะมันคือผิดก็คือผิดก็ผิดไปแล้วก็คือมันก็จบข้างหน้าคืออะไรต่อแค่นั้นเองมนุษย์เราเป็นฮิวแมนนะครับมันแอร์เรอร์ได้ตลอดเลยรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ผิดอะสิมันแปลกไม่ผิดก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยคำถามคือผิดแล้วได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างเราได้ก้าวต่อไปยังไงต่อที่มันจะได้แบบว่าไปได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งเขาทำได้ดีใน 3-4 ปีนี้เขาทำได้ดีมากในของฝั่งของต้าอู่คือชอบตัวเองเวลาที่ได้ทำงาน
ได้ทำในสิ่งที่รักแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะชอบตัวเองเวลาได้ทำงานทำไมต้าอู๋ถึงชอบตัวเองเวลาได้ทำงานครับเพราะว่าผมได้ทำในสิ่งที่รักมากกว่าผมเข้าใจว่าในหลายๆคนไม่ได้อยากทำงานหรอกเพราะเรารู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอะไม่ใช่สิ่งที่เรารักแต่อย่างผมเนี่ยเวลาเราได้ทำงานทำในสิ่งที่เรารักมันสนุกเสมอถึงแม้มันจะเหนื่อยมากการที่จะซ้อมคอนเสิร์ตแค่7เพลงเราจะต้องซ้อมกับแดนเซอร์เท่ากับว่าบางทีเราซ้อม7เพลงเนี่ยเราซ้อมเต้นซ้อมร้องไหนจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองอีกการดูแลสุขภาพดูแลหน้าตาเราอีกคือดิวตี้คือมันไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วหน้ากูเป็นอย่างนี้นะเว้ยคือมันไม่ได้มันไม่ได้ตรงไปตรงมามันไม่ได้ง่ายคือตื่นมาก็ต้องออกกำลังกายและกินก็ต้องกินระวังเหนื่อยอีกสุขภาพอีกใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะต้องมีวินัยกับตัวเองมันเหมือนกีฬาใช่แล้วการที่จะออกไปร้องเพลงแล้วก็เต้นได้คืออยู่ดีๆสวรรค์ไม่ได้สร้างให้มึงร้องเพลงแล้วเต้นได้เลยนะเว้ยต่อให้เสียงดีมันก็ไม่ใช่ว่าจะร้องมันก็ต้องฝึกซ้อมนี่คือแค่พาร์ทของศิลปินแต่ว่าเราเป็นศิลปินและนักแสดงด้วยบางคนบอกหูแม่งดาราแม่งง่ายว่ะมึงแม่งง่ายเป็นผมเพิ่งประสบพบเจอมากับการที่เราจะต้องไปออกกองตี 5เราต้องตื่นแล้วเพื่อที่6โมงเนี่ยเราจะต้องออกรถไปเพื่อให้ถึงกอง7โมงเช้าและเราถ่ายทำจนถึง4ทุ่มโดยที่เราจะต้องแต่งหน้าอยู่อย่างนั้นอะทำงานอยู่กับบทใช้สมองวนอยู่ตลอดเอ็กซ์เพรสมันออกมาแล้วเราก็กลับมาถึงบ้านเที่ยงคืนเพื่อที่จะนอนอย่างเร็วสุดตี 1และตี 5ตื่นอีกรอบนึงนี่คือชีวิตของดาราที่คนไม่เคยได้เห็นใช่ไหมใช่อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงถ้าสมมติเลทใช่เลทอีกแล้วออกกองอาจจะเลิกช้าใช่ครับแล้วคือเราผ่านช่วงที่มันเป็นอย่างเงี้ยมาอาทิตย์นึงเราทำแบบเนี้ย6วันอีกวันนึงคือเราทำงานที่เป็นอีเวนต์หรือไปร้องเพลงหรืออย่างอื่นซึ่งเท่ากับว่าเราได้นอนน้อยมากคือมันเลยเป็นสิ่งที่มันเหนื่อยนะถ้าไม่ได้รักก็คือไม่ชอบแน่นอนแต่ว่ากลายเป็นว่ามันทำให้เราระหว่างในการทำงานนะครับพอมันเป็นสิ่งที่เรารักอะเราได้เรียนรู้อะไรจากกระบวนการพวกนี้ค่อนข้างเยอะการอยู่ในสังคมหนึ่งการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะทักษะการที่ได้เห็นตัวเองพัฒนาขึ้นไปในแต่ละวันการที่เฝ้ารอเพื่อผลงานหนึ่งมันจะออกมาแล้วเสร็จสมบูรณ์อะมันเหมือนเราฟักตัวอ่อนออกมาจากไข่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นความสุขของเราอย่างที่บอกว่าได้เจอเพื่อนๆเนี่ยหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนในการทำงานหรือสังคมเพื่อนของเราข้างนอกเราก็จะมีความสุขเสมอถ้าเราได้เจอเพื่อนที่มันมาตั้งแต่สมัยเรียนอย่างเงี้ยมันได้แลกเปลี่ยนชีวิตกันมึงกูแม่งปั๊บแม่งได้เป็นมันมือปึ๊บส่วนเพื่อนในการทำงานมันก็จะได้แชร์แพชชั่นกันว่าแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอมันได้เจอเพื่อนได้ทำงานมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยบางทีมันทำให้เราไม่ได้ออกไปจากแทร็กชีวิตของตัวเองที่มันบางทีเราบ่นว่าเหนื่อยจังเลยแต่เราทำอะไรอยู่อะมันได้กลับมาตอบตัวเองรอบนึงคือแต่จริงๆอ่ะมันก็มีหลายคนเนาะที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบแต่ว่าเขาอ่ะก็ยังเหนื่อยอยู่ดีหรือบางคนคือพอเอาสิ่งที่ชอบมาเป็นอาชีพอ่ะกลายเป็นเขาเริ่มไม่ชอบสิ่งนั้นเลยอยากรู้ว่าแล้วต้าอู๋มีปัญหาแบบนี้บ้างไหมเคยมีนะครับภาวะที่เรียกว่าเบิร์นเอาท์ผมว่ามันอาจจะมีทุกคนแหละมันเคยรู้สึกเหมือนกันนะที่แบบเพราะด้วยความที่เรามีแพชชั่นเราอยากทำงานทุกอย่างให้ดีและอินดีเทลตลอดแต่อย่างที่เข้าใจทุกคนเลยเนาะพอเราเข้าไปใน1องค์กรอ่ะเราเป็นแค่ฟันเฟืองตัวเดียวอ่ะที่อยากให้มันดีอ่ะทุกคนแม่งอยู่มานานมากๆแล้วอ่ะบางทีสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้ต้องการมาสเตอร์พีซตลอดบางคนเขาทำดีก็ได้เท่าเดิมอ่ะเพื่ออะไรวะบางคนมันหลายๆคนทำงานผมว่าหลายๆคนติดอยู่ในหลุมนี้ทำงานดีให้ตายไงก็ได้เงินเท่าเดิมทำงานเท่าเดิมก็ได้เท่าเดิมเท่าตัวซึ่งเราต้องปรับตัวให้ได้กับอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างจะชินแล้วเข้าใจมันซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรด้วยนะซึ่งเขาไม่ได้ผิดชีวิตเขาเป็นแบบนั้นซึ่งเขาไม่ได้ผิดซึ่งสิ่งที่ต้องเข้าใจที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้คือเราต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจว่านี่แหละคือกระบวนการ process มันคือความยืดหยุ่นว่างานนี้เป็นอย่างนี้งานนี้เราใส่สุดได้เท่านี้เราวาง expectation ตรงนี้ได้เท่านี้มันคือการผมว่ามันคือการประเมินบางทีเราอาจจะหลวมตัวจริงจังไปเนี่ยเราต้องดึงสติตัวเองแล้วถอยออกมาว่าเอ้ยตอนนี้เราไม่ได้ทำงานคนเดียวแล้วผมว่าอะไรแบบนี้มันจะทำให้ลดภาวะเบิร์นเอาท์ไปได้เพราะว่ามันเป็นภาวะ expectation อะไฟแรงมาแล้วอยากทำงานฉันต้องออกไปดีแล้วมันรู้ว่าศักยภาพเราไปได้ไกลกว่านี้แต่ว่าเราไม่ได้ไปมันก็จะเบิร์นเอางั้นกูก็ทำเท่าที่มีแล้วกันแต่ว่าจริงๆเราต้องกลับมา
จดจ่อที่ตัวเองว่าต้องจำไว้ว่าศักยภาพเรามีไว้เท่าไหนช่องไหนเราใส่ได้เราใส่ให้สุดช่องไหนเราต้องประคองเราแค่ต้องประคองไว้ผมว่าตรงเนี้ยมันจะยังมีโอกาสให้เราได้ใช้ศักยภาพอย่าเพิ่งหมดไฟวันนั้นน่ะที่เรามีหลุมโอกาสช่องโอกาสเล็กๆอ่ะถ้าไฟเรายังมีเราใส่เต็มอ่ะแน่นอนวันนั้นเป็นของคุณแน่นอนเข้าใจมากซึ่งจริงๆในบางครั้งอ่ะคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราตอนเขาอาจจะใส่สุดแล้วเหมือนกันก็ได้นะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจเราอาจจะรสนิยมไม่ตรงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ซึ่งอันนั้นเราก็ผ่านกระบวนการแบบนั้นมาเหมือนกันซึ่งอย่างที่บอกไปผมโตมาจากบอยแบนด์เนาะแล้วเราก็เข้าใจเลยว่าบอยแบนด์เนี่ยน้อยมากที่ทุกคนจะมีเป้าหมายเดียวกันบางคนพอใจแค่เท่านี้นะเวลานั้นบางคนฉันว่าเท่านี้ได้แล้วบางคนแบบหูยังไม่พอบางคนแบบมีความฝันที่ไกลกว่านั้นแต่สุดท้ายมันคือการเบลนด์การเข้าใจกันอย่างที่บอกไปเลยว่าเท่าไหนเท่านั้นแล้วมันมีความสุขหรือเปล่ามันต้องย้อนกลับมามองว่าเฮ้ยแล้วเราทำสิ่งที่เรารักแต่มันไม่มีความสุขไม่ได้นะเว้ยอะไรคือคอของมันจริงๆต้องย้อนกลับมาดูว่าแก่นของมันจริงๆใช่ถามว่าอย่างผมเนี่ยผมรักการร้องเพลงอ่ะสิ่งสำคัญของมันคือการร้องเพลงหรือการไปให้ดังที่สุดหรือแค่ตอนนี้คุณมีสเตจให้คุณร้องนี่มันคือโอเคแล้วสุดท้ายมันย้อนกลับมาว่าต่อให้เรามีแพชชั่นเราอยากจะไปไกลแค่ไหนอย่าลืมว่าการที่เราอยากจะไปไกลมันทำให้เราไม่มีความสุขอะไรจริงๆความสุขของเราคือการแค่ได้ขึ้นไปสเตจแล้วก็ร้องเพลงเท่านั้นเองถ้าถามออฟโรดว่าต้าอู่ร้องชอบการร้องเพลงมากขนาดไหนมากถึงมากที่สุดคือเอาง่ายๆนะครับเวลาเราแบบไปร้านหรือว่าร้านอาหารที่เขามีให้ร้องเพลงอ่ะขอร้องทุกตลอดต่อให้ไปกินข้าวกันเล่นๆต่อให้ไปกินข้าวเล่นๆขอร้องล่าสุดไปถ่ายซีรีส์แล้วมันเป็นร้านอาหารใช่ไหมครับเขาเรียกขึ้นไปแล้วโอ้โหใจอยากร้องใจอยากร้องขอร้องหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างงี้ก็ไปร้องแล้วคือเขาจะติดลมชอบมากชอบการร้องเพลงมากร้องในทุกที่แล้วมันคืออยู่ตรงนั้นเรารู้เลยว่าเขามีความสุขเขารู้สึกในการที่จะแบบ enjoy ในการที่จะ entertain คนเห็นคนมีความสุขเขาก็มีความสุขแล้วมันคือการสื่อสารของเขาอะมันคือการแบบว่าเราอยากให้คนที่มาตรงเนี้ยแหละมีความสุขเพราะว่าก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเราก็ทำงานอาชีพเป็นนักร้องกลางคืนเป็นอาชีพเลยนะเพราะว่าเราร้องแบบ13ร้านต่ออาทิตย์ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยด้วยนะมันสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆทั้งสองคนก็น่าจะรู้จักกันได้เพราะการร้องเพลงประมาณหนึ่งเพราะว่าน่าจะรู้จักกันจากรายการลาสไอคอนเนาะใช่ครับอยากรู้ว่าไอรายการเนี้ยซึ่งทั้งสองคนก็น่าจะมาร่วมรายการนี้ตอน20ต้นๆเนาะรายการนี้ให้อะไรกับทั้งสองคนบ้างครับของผมให้เยอะมากคือให้การเรียนรู้ให้ทั้งการเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานเรียนรู้ของชีวิต3ปีนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าผมโตขึ้นมากมันได้เพิร์ฟใหม่ๆในชีวิตมันได้แนวคิดใหม่ๆมันได้แบบมันได้เห็นสังคมอ่ะคือการได้ใช้ชีวิตจริงๆในวัยเด็กที่ผมขาดไปอ่ะผมได้ใช้มันเต็มๆเลยกับคนที่แบบว่าฟีลแบบอยู่แต่บ้านไม่ค่อยออนโซเชียลเสร็จจากการเรียนแล้วกลับบ้านไปอ่านหนังสือมหาลัยผมเนี่ยอ่านหนังสือเตะบอลอยู่กับเพื่อนแค่กลุ่มเล็กๆแต่ว่าพอการทำงานตรงนี้มันต้องเจอเพื่อนกลุ่มกว้างแล้วก็ต้องแบบเจอแฟนคลับเจอคนทำงานหรือว่าทุกๆเจนแบบหลายเจนมารวมกันกลายเป็นว่าเราต้องเป็นคนที่แบบว่าโอเคทำงานกับคนในสังคมไม่ได้อยู่ในสังคมเพื่อนที่แบบต่างเจเนอเรชันเยอะๆได้มันก็เลยเป็นการปรับตัวเข้ากับสังคมนี่คือสิ่งสำคัญที่ผมได้อยู่โลกก็กว้างขึ้นเร็วมากโลกกว้างขึ้นเร็วมากสำหรับผมทุกวันนี้ผมยังติดอยู่เลยผมแบบเป็นฟีลแบบทำงานกับห้องพี่อู๋จะรู้อยู่แล้วว่าแบบผมแบบสังคมเพื่อนแบบว่าจะแบบค่อนข้างนิชมากๆที่แบบมีแบบไม่กี่คนแต่ว่าจะแบบเต็มที่แต่ว่าทุกวันนี้ผมค่อนข้างที่จะเอาตัวเองออกไปในสังคมให้เยอะขึ้นแบบให้แบบเจอคนให้เยอะขึ้นจะได้รู้ว่าโอเคอะไรที่มันแบบควรทำหรือไม่ควรทำครับแล้วก็การทำงานมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาในด้านนี้เรามาทำงานตรงนี้เรารู้สึกว่าโอเคไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์เรารู้สึกว่าผลงานทุกชิ้นที่เราตั้งใจทำออกมาเนี่ยมันมีเสน่ห์ในแบบของมันแล้วมันคือความตั้งใจในสิ่งที่เราทำมันจริงๆเรารู้สึกไม่เสียดายที่เราได้ทำอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการทำงานผมว่าการฝึกการเรียนอ่ะมันเรียนรู้กันได้ถ้าเรายังรู้จักการพัฒนาอยู่ผมว่าคนเรามันเก่งขึ้นได้เว้ยพี่แล้วก็เรื่องที่3เลยคือชีวิตความคิดผมเปลี่ยนไปเยอะมาก
จากคนที่มันแบบว่าเหมือนเส้นเป้าหมายอยู่ข้างหน้าพุ่งอย่างเดียวพุ่งไม่เห็นระหว่างทางเลยกลายเป็นว่าผมแวะมากขึ้นผมเดินอุ้ยตรงนี้มันก็สวยดีนะดอกนี้มันสวยดีว่ะหรือว่าที่ตรงนี้มันน่าแวะดีขอแวะก่อนนั่นคือการเรียนรู้มันคือการเดินทางแล้วแบบระหว่างทางมันก็ถึงเป้าหมายได้เหมือนกันอาจจะช้าหน่อยแต่มันได้สิ่งรอบข้างเก็บเกี่ยวมาหมดเลยแต่กับการที่เราไปพุ่งได้แค่เป้าหมายแล้วยังไงหันกลับมาจะเสียดายที่ลืมแวะหันกลับมาใช่มันอาจจะสายไปแล้วก็ได้กับเวลาที่เรามีเมื่อกี้ขอกลับไปข้อ2นิดนึงเรื่องว่าได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่ามันไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์หรอกแสดงว่าก่อนหน้านี้ต้องเคยคิดว่าเฮ้ยอยากทำให้ทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์ใช่ครับผมเป็นคนติดแบบมากถึงมากที่สุด perfectionist แบบอาจจะดูแบบมาในสายการร้องการเต้นมันอาจจะเป็นฟีลแบบว่าโอเคสุดของเราได้แค่นี้แต่แบบพอแบบไปสายที่แบบว่าผมแบบวิชาการอ่ะผมต้องแบบแม่งเอาอีกจะแบบมีเวลาอยู่กับมันจะเคี่ยวอ่ะเคี่ยวแบบเหมือนผมเข้าใจที่พี่อู๋แบบลายเต้นมันต้องอย่างนี้หรือว่าร้องมันต้องมีอย่างนี้อันนี้เหมือนการวิชาการเฮ้ยมึงดีเทลตรงนี้หายตรงนี้มันขาดผมจะแบบคืออันนี้หมายถึงเวลาทำงานกลุ่มเวลาสอบอะไรอย่างเงี้ยแหละใช่ทุกอย่างครับคือผมตั้งเป้าเลยคือผมไม่ได้แบบว่าสอบเพื่อเอาผ่านผมอ่านเพื่อเอาเต็มโอ้โหคือผมอย่างนี้ครับผมแบบเต็ม20สอบสแตทผมได้19ผมไปนั่งหาว่าเอ้ย1คะแนนนั้นหายไปไหนตรงไหนแล้วก็มานั่งทำโจทย์ทำอ๋อโอเคเราผิดตรงนี้ว่ะเราพลาดตรงนี้ไปเราไม่ได้โซลูชันตรงนี้ไปโอเคนั่นแหละผมจะเป็นเด็กที่ติสมากเป็นคนเพอร์เฟคperfectionist มากๆทั้งที่เพื่อนผมหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มบอกว่าเชี่ย19ก็โอเคแล้วนะมึงอยู่มีนบนแล้วนะเว้ยมึงท็อปแล้วนะเว้ยแบบมึงจะอะไรอีกแบบกูทำกวาดมาเยอะมากมึงกว่าจะกูจะได้กูทำโจทย์แม่งเยอะมากก็เลยว่ามันอีกนิดเดียวเองไงใช่นั่นแหละคือความ perfectionist ของผมที่มันบางทีมันไม่ได้ดีว่ะพี่แล้วอะไรที่จุดไหนที่มันทำให้รู้สึกว่า19คะแนนก็ไม่ได้แย่นะคือจุดไหนที่รู้สึกว่ามันทุกอย่างมันไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์หรอกผมรู้สึกว่าเหมือนที่พี่อู๋บอกทุกอย่างมันมีเออร์ของมันคนเรามันเป็นมนุษย์อะพี่แบบเราว่าเราเพอร์เฟกต์แล้วแต่คนอื่นก็อาจจะมองไม่เพอร์เฟกต์ก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ดีเพราะถ้าเราคิดว่าตรงนี้มันพอแล้วมันจะไม่มีอะไรที่แบบทำให้เราเก่งขึ้นไปกว่านี้แล้วเนี่ยมันคือการเรียนรู้การทำงานได้เจอคนได้เจอพี่อู๋ได้เจอเพื่อนร่วมงานหลายๆคนความคิดผมเปลี่ยนไปแบบเยอะจริงๆไม่เหมือนกับว่าถ้าวันนี้คุณเข้าไปเล่น Elden Ring แล้วอะแล้วคุณเข้าไปฆ่าบอสเลยแล้วคุณฆ่าบอสได้แล้วมันจบแล้วอะโดยที่คุณแม่งยังไม่ได้สำรวจแมปยังไม่ได้ดูเลยว่าริมเกมมีอะไรบ้างยังไม่ได้ไปหาของหรือไอเทมต่างๆยังไม่ได้แม้กระทั่งลองใช้อาวุธแปลกๆหรือลองไปทำอะไรที่มันตลกๆเลยอะคุณจะไม่ได้รู้เลยว่าโหยแม่งมันโลกนี้มันกว้างใหญ่ขนาดไหนจริงแล้วมันประเด็นคือหลังจากนั้นนะคุณจะทำอะไรต่อแล้วยิ่งกว่านั้นอีกการที่คุณจะฆ่าบอสได้บางทีคุณใช้เวลาแม่ง300 วันแล้วมึงมุ่งอย่างเดียวแหละสุดท้ายมึงฆ่าได้อะย้อนกลับมา300 วันที่แล้วอะมึงทำอย่างอื่นบางทีไปเจออะไรใหม่ๆแล้วมึงอาจจะฆ่าบอสง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ผมว่ามันคือเรื่องของการดำเนินชีวิตด้วยความสุขและสนุกกับการอยู่บนโลกนี้อย่างที่บอกว่าอย่างผมเองอะผมเป็นคนที่ค่อนข้างใช้ความรู้สึกนำฟีลลิ่งค่อนข้างเยอะถ้าวันนี้ผมยังจดจ่อกับการไม่กูจะต้องเรียนกูจะต้องร้องเพลงกูจะต้องไปร้องในร้านที่ดีที่สุดโดยที่ผมไม่ยอมที่จะผมต้องหยุดงานกลางคืนไปซึ่งและผมมีงานไลฟ์อีกซึ่งช่วงนั้นผมก็หาเงินได้เป็นแสนละยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อที่ไปตามความฝันถ้าไม่ยอมทิ้งตรงนั้นน่ะทุกวันนี้ก็จะไม่ได้มานั่งตรงนี้ทุกวันนี้ก็จะไม่ได้ถอยเพื่อกระโดดไปให้ไกลขึ้นอ่ะมันอาจจะยังเหนื่อยทรมานเหมือนเดิมก็ได้ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรที่มันยิ่งกว่านี้มันเหมือนกับการที่เรากล้าออกจากเซฟโซนเหมือนที่ผมกล้าที่จะมาประกวดลาสไซคอนทั้งที่ผมร้องกับเต้นไม่ได้เลยเรื่องนี้ก็น่าคุยคือโจทย์มันดูยากทั้งคู่นะของฝั่งออฟโรดก็คือเรียนสายการเงินเศรษฐศาสตร์มาซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เป็นอยู่วันนี้เลยส่วนของต้าอู๋ก็คือตอนนั้นก็มีชีวิตที่หลายคนก็น่าจะมองว่าก็มั่นคงดีอยู่แล้วทำไมวันนั้นถึงอย่างที่บอกเมื่อกี้ทำไมถึงกล้าทิ้งเงินแสนเพื่อจะลองสิ่งนี้ที่ก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะสักเซสจริงหรือเปล่าผมว่ามันคือความฝัน
ชีวิตที่ทำตอนนั้นอ่ะมันคือเราทำอาชีพของเราแหละแต่มันใช่ความฝันของเราหรือเปล่าวะจริงๆอ่ะมันก็มีเรื่องของโอกาสด้วยแหละเราทิ้งตรงนั้นไปแล้วมันมีโอกาสเข้ามาแล้วเรามองว่ามันก็มีโอกาสที่จะแพ้สูงแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสที่จะชนะแต่ไปแล้วจริงๆไปผมไม่ได้ถ่ายรายการด้วยซ้ำเพราะว่าปีแรกไปแล้วมันโควิดระบาดพอดีแต่ว่ามานั่งย้อนกลับมาเราได้อะไรจากมันเยอะมากเลยนะประเทศไทยแม่งเล็กแค่เนี้ยเข้าใจปะเราไปเจอคนที่แบบประเทศไทยมารวมตัวกันอะความสามารถรวมกันอะหมายถึงว่าคนเก่งๆรวมกัน100 คนอะที่นั่น100 คนแม่งเป็นจำนวนของเด็กฝึกที่แบบเพิ่งเริ่มฝึกซึ่งเก่งๆแล้วมีเป็นพันเป็นหมื่นคนมันทำให้เราจะต้องไปอยู่ในเรสที่ใหญ่ขึ้นแล้วทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยโลกนี้แม่งกว้างว่ะถ้ามึงอยากไปตรงเนี้ยอยากไปเอนจอยตรงนี้มึงต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วความสะใจของผมคือผมแม่งชอบการแข่งขันมากวันนี้แพ้ได้ไม่เป็นไรเก่งขึ้นได้ทันมึงเทรนมา5 ปีใช่ไหมไม่เป็นไรดูจะเต้นได้ทันนี่มันเลยเป็นความรู้สึกที่โอกาสด้วยแหละเรายอมทิ้งไปเพราะว่าโอกาสเรามองเห็นถึงเส้นทางแห่งโอกาสซึ่งเราก็ประเมินแล้วด้วยนะผมถึงก็ตอนนั้นจริงๆเรามีมอไซค์มีคอมมีอะไรแล้วขายทิ้งหมดเลยไปอยู่ก็จนมีเงินจนเงินหมดจนขายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยจนต้องขอเงินครั้งแรกที่โทรกลับไปขอเงินเข้าใจใช่ไหมคนไม่ได้ขอเงินคนที่พึ่งพาตัวเองได้มาตลอดไม่มีเงินละมันเลยรู้สึกนิดนึงแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่ายังไงเราก็จะขอทำมันก่อนขอทำตามความฝันให้ได้ก่อนทำอยู่ขอทำไม่ได้ก่อนถ้าไม่สำเร็จเดี๋ยวว่ากันขอให้ได้ทำก่อนณวันนั้นนะซึ่งฟังดูแล้วดูเหมือนลูฟี่จริงๆนะก็คือเหมือนช่วงแรกก็อยู่ในทะเลนึงเจอคนเก่งๆแล้วแต่พอออกทะเลไปพอซีซั่นหลังๆเฮ้ยคนเก่งมันเยอะกว่าที่เรารู้เยอะมากๆเลยใช่เข้าใจเลยซึ่งโอเคหลังจากรายการLast Icon เนาะก็ชีวิตทั้ง2 คนก็เรียกว่าได้ไปลองอะไรมาหลายอย่างเหมือนกันก็คือได้เล่นซีรีส์ด้วยกันเรื่องนึงก็คือตอนรักไม่รู้ภาษาเนาะรักไม่รู้ภาษาซึ่งก็สักเซสเลยแต่เราก็มาถึงอีกเรื่องนึงที่ตอนนี้ออนไปแล้ว2 EP นะวันที่เราออนครับก็คือเรื่อง Century of Love ปาฏิหาริย์รัก100 ปีซึ่งเป็นดูจากตัวอย่างมันมีความเป็นแนวแบบแอคชั่นแล้วก็มีแฟนตาซีนิดนึงเนาะแอคชั่นแฟนตาซีโรแมนติกดราม่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราคอของมันตอนแรกเราโดนบรีฟมาว่าโรแมนติกคอมเมดี้ไม่น่าใช่นะจากตัวอย่างใช่ครับคือจะพูดยังไงดีมันเป็นเรื่องราวของซานแล้วกันซานคือตัวที่ต้าอู่เล่นของผมเองนะครับแล้วก็มีวีนะมีวีด้วยซึ่งเขามาเจอในปัจจุบันแล้วซึ่งอดีตของซานเนี่ยเขาเป็นคนที่เมื่อ100 ปีก่อนนะเหมือนที่ดูในเรื่องเลยเขามีคนที่เขารักแล้วกลายเป็นว่ามันต้องพัดพรากกันซึ่งมันจะมีแฟนตาซีนิดหน่อยตรงที่มันจะมีศิลา5 สีซึ่งเป็นตามตำนานเป็นหินที่เอาไว้ใช้อุดรอยรั่วกำจัดปีศาจจิ้งจอก9 หางของเจ้าแม่นีวาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีสันเจ้าดูแลมากลายเป็นว่ามันก็ทำให้เราได้ยืดอายุมา100 ปีเพื่อรอวาสนาถ้ามีวาสนาจะได้เจอคนที่เรารักแล้วเราก็จะได้คลายคำสาปนี้ครับซึ่งมันดันกลายเป็นว่า100 ปีเนี้ยสินแสที่อีกหลายๆรุ่นที่อยู่มากับเราเนี่ยบอกว่าเป็นคนนี้เราก็ไม่เชื่อไงไม่ได้แล้วก็เลยต้องลองดูว่าแบบคนนี้คือใช่หรือเปล่านะใช่คนรักที่กลับชาติมาเกิดจริงๆไหมใช่ไหมใช่หรือเปล่าจริงๆเรื่องนี้มันสนุกนะผมอ่านพล็อตตอนแรกแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจมากถึงแม้มันจะไกลตัวผมมากเลยกับการเป็นซานนะมันค่อนข้างไกลตัวมากๆมันน่าสนใจตรงที่ว่าเฮ้ยวิธีการคิดของคนที่มันอายุ24มา100 ปีเป็นไงวะมันไม่ใช่ว่าง่ายนะมันไม่ใช่ว่าแล้วแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถ้าเป็นเราใน100 ปีก่อนเราอาจจะถูกปลูกฝังความคิดมาแบบนึงที่มันแข็งมากๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนของวีก็ยากเหมือนกันกับการที่แบบว่าภายนอกอาจจะดูห้วนๆห้าวๆหรือว่ามีความสุขเป็น energy บวกให้คนอื่นได้ตลอดเวลาแต่ใครจะไปรู้ว่าข้างในลึกๆเขาต้องแบกอะไรไว้กี่อย่างเราชอบเล่นคาแรคเตอร์สลับกันใช่ชอบเล่นคาแรคเตอร์สลับกันจริงคือเนาะแต่ไอ้ละเราไม่รู้ภาษาแล้วคือเราไม่รู้ภาษาแกก็คงเป็นแกแหละแต่นี่เป็นคนแบบเราอย่างผมมันจะเป็นคนที่ค่อนข้างเวลาอยู่ข้างนอกจะแต่จริงๆมีเรื่องข้างในเยอะมันก็เลยจะกลายเป็นว่าเราจะเข้าใจวีด้วยแต่ในเข้าใจในส่วนของต้าอู่นะ
คือมันยากกับผมตรงที่ว่าผมมันจะเป็นคนแบบถ้ารู้สึกอะไรก็จะเป็นก็จะ เอ็กซ์เพรสออกไปอย่างนั้นแต่ว่าวีเนี่ยไม่ต้องเก็บแล้วรู้สึกว่าแบบแล้วมันจะเอ็กซ์เพรสกับคนอื่นยังไงโดยที่แบบข้างในมันช้ำขนาดนั้นอ่ะแต่ไม่ต้องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเป็นแบบพลังบวกให้กับคนอื่นอีกต่างหากยากครับยากสำหรับผมเหมือนกันแล้วมันมีจุดที่เหมือนบ้างไหมโอเคจุดที่ต่างคือเรื่องของการเอ็กซ์เพรสความรู้สึกเนาะแล้วจุดที่แบบออฟโรดเหมือนกับตัวละครวีอ่ะมีจุดที่เหมือนกันไหมครับก็ผมว่าความสู้ชีวิตครับมีเหมือนกันหรือว่าในเรื่องของการรักครอบครัวหรือว่ารักใครสักคนหนึ่งมากๆอ่ะมันเหมือนแบบที่พึ่งสุดท้ายของจิตใจเราอ่ะเรามักจะดูแลให้มันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็เป็นอะไรที่รีเลทกับตัวผมมากตรงที่ว่าว่ะทุกวันนี้เรายังมีหลายสิ่งที่เราต้องทำเพื่อครอบครัวอยู่วีก็เหมือนกันมันสู้ชีวิตทุกวันนี้มันอยู่ได้เพราะครอบครัวมันต้องมีคนที่มันลำบากมากๆมันต้องมีโฮปเพื่อที่ใช้ชีวิตดำเนินต่อไปเพราะยิ่งเครียดอ่ะชีวิตมันจะจบอยู่แค่นั้นมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับใครหลายๆคนในสังคมได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบว่าในวันที่เราเครียดเราท้อเราหาโฮปอะไรสักอย่างให้ตัวเราเองผมว่าเราจะมีแรงในการที่จะทำให้โฮปนั้นอ่ะมันสักเซสหรือว่ามันอยู่กับเราได้นานที่สุดถ้าเราหาความหวังนั้นเจอถ้าเราหาความหวังนั้นเจอทุกอย่างทุกคนมันมีความหวังชีวิตเราเป็นมนุษย์นะครับมันต้องมีความหวังในการดำเนินชีวิตเพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำวันนี้เพื่ออะไรอ่ะกลายเป็นว่าเราใช้ชีวิตไปทำไมวะแล้วฝั่งของต้าอู่กับตัวละครซานเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างจริงๆแทบจะต่างกันแบบ 95% เลยสิ่งที่เหมือนกันผมว่ามันคือเรื่องของภาวะการเป็นผู้นำแล้วกันคือเป็นผู้นำที่พึ่งพาได้แต่ว่าของฝั่งนู้นจะน่าเชื่อถือในทุกๆอย่างของคุณซานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาจะมีความแต่ซานกับต้าอู่เนี่ยต่างกันเยอะมากวิธีคิดต่างๆเนาะเพราะมันค่อนข้างไกลตัวมากๆวิธีคิดการ expression ออกมา reaction ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นการรับมือกับปัญหาการรับมือกับอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยการวิเคราะห์ต่างๆมันด้วยความที่จริงๆต้องบอกว่าคิดตามความเป็นจริงเลยคือ background story ของซานเนี่ยกับต้าอูเนี่ยไม่เหมือนกันเลยไม่มีทางเหมือนกันเลยแหละไม่มีทางเหมือนกันเลยแน่นอนใช่ต่อให้ซานจะเคยสู้ชีวิตมาใน100 ปีที่แล้วก็ไม่เหมือนเรานะตอนนี้การที่ได้เจอกับผู้คนต่างๆโดยผ่านวิธีคิดได้เห็นอะไรต่างๆก็ไม่เหมือนกันอย่างเช่นมุมมองเรื่องนี้แล้วกันเรื่องของความคอนเซอร์เวทีฟซานเนี่ยเป็นคนที่คนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงอยู่มา100 ปีทำไมมึงไม่เข้าใจโลกวะจริงๆเราย้อนกลับไปนะ124 ปีที่แล้ว24 ปีที่ซานอยู่ในโลกของ100 ปีที่แล้วซึ่งมันได้เห็นความแบบเฮ้ยแม่งต้องเป็นแบบนี้ช่วงที่เขาต้องเป็นแบบนี้ห้ามแต่งตัวแบบนี้จนกระทั่งมายุคที่ซึ่งมันเพิ่งต้องยอมรับว่า100 ปีมาเพิ่งมาเปลี่ยนแบบ20 ปีหลังสมมุติขุดดินลงไป80 ปีเนี่ยเพิ่งถอนออกมา20 ปีอ่ะเฮ้ยก็เห็นนะแต่ไม่เข้าใจอ่ะก็เห็นแต่มันจะรู้สึกว่าทำไมวะก็อยู่แบบเดิมมาสมมติอยู่แบบเดิมมา80 ปีแล้วใช่เอาจริงๆแค่ความต่างแกรฟของต่างเจเนอเรชันของคนสมัยเนี้ยที่มองย้อนกลับไปมองเด็กอายุสมัยเนี้ยที่แบบที่เขาจะบอกว่าเด็กสมัยนี้ไม่สู้งานเลยแค่นี้ก็ไม่เข้าใจแล้วซึ่งอาจจะห่างกันแค่10 ปีด้วยซ้ำอยู่อาจจะห่างกันแค่10 ปีด้วยซ้ำแต่อันนี้มันโอ้โหมัน100 ปีซึ่งเนี่ยมองให้เห็นชัดๆเลยอย่างบางคนแบบพ่อแม่ก็ยกตัวอย่างแล้วว่าตอนเด็กๆเนี่ยทำงานกันหนักต่างกันแล้วสมัยนี้เราทำงานกันแบบว่าให้มันมี potential ทำงานแบบมีประสิทธิภาพใช่ไหมมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วทำตามความฝันตามใจอยากเราก็จะเห็นเด็กทำไมเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้กูมาเรียนว่ากูไม่ได้อยากทำกิจกรรมของมหาลัยกูแค่มาเรียนแล้วกูมาเรียนมึงก็ทำกิจกรรมทำไมรุ่นพี่ที่เคยทำกิจกรรมเขาก็จะเนี่ยอดไม่รู้แหละเด็กเองก็จะแบบมึงทำทำไมส่วนรุ่นพี่เองก็คงไม่ได้จะมาบอกว่าทำไปแล้วได้อะไรซึ่งต่างคนต่างแกก็จะมีความเข้าใจที่ไม่เหมือนกันแต่นี่คือ100 ปีเพราะฉะนั้นความคอนเซอร์เวทีฟมันตอบได้เลยว่ามึงไม่มีทางถ้ามึงคิดมาอยู่แล้วจริงมันไม่มีทางขุดออกได้แน่นอนแสดงว่าจริงๆมันก็มีเรื่องของการวิพากษ์สังคมเรื่องของค่านิยมประเพณีเหมือนกันเนาะในเรื่องนี้มีครับว่ามีตั้งแต่เรื่องของการแต่งตัวมีตั้งแต่อย่างที่บอกเนาะมีในเรื่องนั้นว่าทำไมต้องแต่งตัวโป๊ะๆล่ะ
นู่นนี่นั่นน้องกับแต่งตัวมาอย่างนี้อยู่แล้ว มันจะมีอยู่ใน EP นี้อยู่แล้วเนาะคือมันเป็นค่านิยมเนาะเรื่องของ my body my choice อะไรอย่างเงี้ยครับคือคนที่อายุคนที่ผ่านโลกมาก็จะเห็นมาเยอะว่าก็แต่งอย่างเงี้ยแหละก็เลยโดนซึ่งอาจจะไม่ได้ไปหาสาเหตุของมันจริงๆว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรหรือจริงๆมันก็มีเหตุผลของเขาซึ่งอาจจะใช้วิธีการพูดที่มันไม่ได้ดีนั่นก็บ่งบอกถึงวิธีการคิดและการใช้ชีวิตมาด้วยอย่างซาเนี่ยจะเป็นฟีลแบบว่ามึงทำเถอะมึงเชื่อกูมันจะมีความแบบนี้อยู่กูผ่านมาแล้วทำแบบนี้เธอเชื่อกูมันจะเป็นความคิดที่แบบว่าถูกปลูกฝังมาระยะหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกันอยากชวนทั้งสองคนคิดสนุกคือไอซีรีส์เรื่องนี้มันพูดถึงเรื่องการกลับชาติมาเกิดหรือเปล่าไม่รู้นะหมายถึงว่ามันมีการกลับชาติมาเกิดอยากรู้ว่าในวัย24กับ26เนาะที่ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์มันก็ก้าวหน้ามากๆอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าทั้งสองคนมีมุมมองยังไงกับเรื่องการกลับชาติมาเกิดบ้างผมชอบเรื่องนี้มากผมตั้งแต่เด็กเนี่ยเรื่องของการกลับชาติมาเกิดเนี่ยเราเริ่มจากเรื่องของการที่เราไม่เชื่อว่าไม่รู้สึกและไม่รับรู้ถึงวิญญาณดีกว่ามันทำให้เราคิดว่าเฮ้ยชีวิตนี้แม่งโคตรอินดิวิวดแม่งโคตรแบบชีวิตของวอร์มก็ของวอร์มของเราก็ของเราจบก็คือจบก็คือจบมันเลยกลายเป็นว่าจริงๆอ่ะชีวิตแม่งเศร้ามากนะแม่งจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นแค่แบบสสารอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งคือความบังเอิญจริงๆที่โอกาสแม่งจะเกิดคือมันน้อยมากอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้เชื่อเรื่องนั้นสักเท่าไหร่แต่ถามว่ามันเชื่อเรื่องมีของพลังงานความคิดอะไรอย่างนี้เราว่าเชื่อเพราะว่าเราเป็นคนที่อินกับเรื่องผีเรื่องไซไฟเรื่องต่างๆเราเป็นคนที่อยากเห็นมังกรอยากเห็นพญานาคอยากเห็นผีอยากเห็นสิ่งที่มันอะไรมาตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วมันทำให้เราโตมาถึงจุดหนึ่งที่เรารับรู้ได้ว่าไม่เชื่อนะแต่แค่เรารู้สึกว่าเมื่อเราเชื่อแล้วว่ามันไม่ได้มีหรือได้เห็นได้ชัดอ่ะมันกลายเป็นว่ามันส่งผลไปถึงการใช้ชีวิตมากเลยนะการที่เราไม่เชื่อเรื่องวิญญาณแสดงว่าเราไม่เชื่อเรื่องโลกหลังความตายทำให้เรารู้สึกเลยว่าแม่งมึงไม่มีทางมาเป็นผีและมี second life อ่ะการใช้ชีวิตมึงต้องเต็มที่สุดๆจะรู้ได้ไงว่ามี second life ตายไปหวังอะไรจากการใช้ชีวิตให้ดีแล้วตายไปถ้าตายไปแล้วแม่งดับไม่มีอะไรเลยชีวิตดีที่ใช้มาคุ้มหรือยังนี่แม่งคือแบบส่งผลมากคือฟังแล้วรีเลทเหมือนกันซึ่งไอความเชื่อนี้ของต้าอู๋มันอาจจะสะท้อนมาผ่านการตั้งใจทำงานตั้งใจทำตามความฝันเนาะเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าก็เรามีชีวิตครั้งเดียวอ่ะก็อยากทำให้ดีที่สุดในชีวิตนี้ไงเพราะไม่รู้ว่าจะมีอีกชีวิตนึงหรือเปล่าเนาะใช่เราอาจจะเป็นโลกซิมูเลเตอร์หรือเปล่าไม่รู้จริงอยากคาดหวังให้มันเป็นอย่างนั้นมากเลยนะหรือแม่งอาจจะไม่ใช่เลยการเกิดใหม่คืออะไรวะนี่เราไม่ได้เคยรับรู้แม้แต่เศษเสี้ยวของชาติที่แล้วด้วยซ้ำอ่ะชาติต่อไปกูจะร้องเพลงได้แบบนี้ไหมแล้วมันจะใช่กูไหมวะมันก็เหมือนคนละคนไปแล้วอ่ะมันเหมือนแบบต่อให้เราจะแบบชาติที่แล้วหรือว่าชาตินี้มันมีจริงหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายมันคือก็ถ้าเราจำไม่ได้คนละคนอ่ะมันก็คนละคนอยู่ดีสุดท้ายการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดอ่ะแน่นอนแล้วชีวิตนี้แม่งกูจำได้แค่นี้แหละงั้นกูจะทำสิ่งที่จะจำให้ดีที่สุดแล้วฝั่งออฟโรดเชื่อแบบนี้ด้วยไหมครับหรือว่าผมเชื่อแบบนั้นเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าชีวิตใครมันก็คือคนละต่อให้คนละจะพีเรียดกันแล้วอ่ะมันก็คือคนละช่วงกันแล้วอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งในชาติที่แล้วถ้าเรายิ่งไม่รู้เรื่องอะไรอีกต่อให้เรารู้ได้แล้วรู้แล้วมันมีผลอะไรกับชีวิตเราในปัจจุบันก็ไม่มีผมก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็ชีวิตใครชีวิตมันชีวิตของคนนั้นเข้าใจวีนะถ้ามีคนมาบอก100 ปีที่แล้วมึงเป็นแฟนกูแล้วนี่แบบก็นั่นไม่ใช่นั่นชีวิตที่แล้วไงใช่เปลี่ยนไปแล้วแล้วกูเหมือนเดิมไหมอ่านไปแล้วคุยกูเหมือนเดิมไหมถ้าไม่เหมือนเดิมเนี่ยถ้าเหมือนเดิมเราอาจจะยังลองคุยกันได้แต่ถ้ามันไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย totally change เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะแต่ผมจะเชื่อเรื่องนี้ครับเรื่องนี้มากกว่าเรื่องชะตาการแบบให้มาเจอกันของคน2คนหรือว่าเนี่ยที่เรานั่งรู้จักกันเนี้ยผมว่ามันแบบเป็นชะตาเหมือนแบบเฮ้ยถ้าสมมุติแบบเราแบบไม่มีชะตาแบบนี้มาจะได้เจอกันได้ยังไงผมเชื่อเรื่องตรงนี้มากเลยครับกับการแบบว่าการเจอใครสักคนนึงหรือว่าหลายๆคนก็ได้มันแบบไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญขนาดนั้นหรือบางทีเราแบบเฮ้ยโลกมันกลมจังวะทำไมเราเจอคนนี้แล้วเราวนมารู้จักกันอะไรเงี้ยแต่ก็มีหลายอย่างที่รู้สึกว่าเหมือนก็ตอบไม่ได้เนาะเรื่องของที่มันเป็นแบบเรื่องที่มันน่าอัศจรรย์อย่างเช่นแม่งบังเอิญจังวะนั่นหลายเรื่องอะไรเงี้ย
แต่จริงๆอยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวใครไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ไม่ได้ไม่เชื่อนะเรื่องอื่นๆเชื่อใช่แบบอันนี้เป็นแนวคิดออกแนวคิดแล้วก็ไม่ได้บอกว่าความเชื่อของทั้งสองคนจะถูกต้องเสมอไปมันความเชื่อมันก็แล้วแต่ส่วนบุคคลใช่มันเป็นสิ่งที่แบบว่าพิสูจน์แบบบางทีเรายังไม่เห็นด้วยของเราเองไงมันก็เลยแบบยังพิสูจไม่ได้ซึ่งจริงๆความเชื่อหนึ่งที่ก็น่าสนใจมากๆก็คือความเชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์รัก100 ปีก็ไปดูกันด้วยครับทุกคนใช่ปาฏิหาริย์รัก100 ปีคุณต้องไปดูเรื่องนี้ฮะใช่ครับโอเคครับชวนคุยเรื่องช่วงวัย20นิดนึงเนาะคือตอนเนี้ย24กับ26อยากให้ทั้งสองคนลองให้คะแนนความเป็นผู้ใหญ่ของตัวเองดูสักหน่อย0คือเด็ก10คือเป็นผู้ใหญ่คิดว่าเต็ม10แต่ละคนให้เท่าไหร่กันครับเพราะผมก้ำกึ่งผมกลางๆครับเอาสัก5ละกันกลางๆไว้ดีกว่าผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกผมไม่กล้าคิดว่าตัวเองโตแล้วผมยังรู้สึกว่าณตอน3 ปีที่แล้วผมยังคิดว่าตัวเองโตแต่พอเรามาดูตัวเองเฮ้ยเราก็ไม่ได้โตขนาดนั้นเรายังแบบมีอะไรที่ต้องเรียนรู้เยอะอีกมากๆเลยรู้สึกว่าเราทำตัวตรงกลางอ่ะดีกว่าแบบกลับไปเป็นเด็กได้แบบผู้ใหญ่บางคนก็ยังอยากกลับมาเป็นเด็กเพราะรู้สึกว่ามันเฟรชมีความสุขง่ายใช่เด็กบางคนอยากเป็นผู้ใหญ่เพราะรู้สึกว่ามีชุดความคิดที่มันแบบเป็นอย่างงู้อย่างงี้แต่ผมรู้สึกว่าการเป็นตรงกลางอ่ะดีสุดเราต้องเบรนกันไปแล้วก็ชีวิตมันต้องเรียนรู้ตลอดเวลาอยู่แล้วมันไม่ใช่แบบว่าเราทำนี้แล้วเราหยุดมันก็จะไม่มีเกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะอยู่แค่ที่เดิมซ้ำๆซึ่ง5ของออฟโรดก็อาจจะเป็นโอเคการมีความสุขกับอะไรง่ายๆเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่มันมีความเป็นผู้ใหญ่ก็คือเรื่องของการวางแผนการทำงานการชีวิตผมว่ามันเบนกับตรงนี้ได้ไม่ต้องแบบไปสุดโต่งได้แหละแต่สุดโต่งอย่างมีความสุขไปทางไหนก็ได้แค่ว่าชีวิตเรามีความสุขก็พอแล้วครับของต้าอู่ล่ะเต็ม10หักหมดครับไม่สลดหักอีกโปรโมทเพลงตัวเองเราเล่นฮะก็นี่คือหาทางเข้ามานานแล้วครับคือจริงๆอะผมจะให้ average ของผมจากการรวมกันของ2คะแนนแล้วกันในวัย20เนาะการใช้ชีวิตความเป็นผู้ใหญ่ผมว่าผมให้ผม6 10คะแนนเนี่ยผมให้เต็มเลยจากการที่เราได้ทำตามความฝันทำในสิ่งที่คนวัย20ควรจะทำผมว่าแม่งเต็มสูบมาตั้งแต่อายุ20 21 22 23 24 26ผมทำมาเรื่องเรียนสังคมค่ายเพื่อนการร่วมกิจกรรมต่างๆการทำเพื่อสังคมการทำอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะสะใจแล้วจุแน่นๆมากๆการออกไปเผชิญโลกลำบากการเจอจุดที่ต่ำที่สุดแม่งไม่มีตังค์จะซื้อข้าวกินไม่ได้จุดที่ต่ำที่สุดก็อยู่ในอายุ20ต่ำแม้กระทั่งว่ามีช่วงหนึ่งที่เราไม่สามารถประกอบอาชีพได้ต่ำในจุดที่เราผิดพลาดจากความหวังโทรไปบอกป้ามาว่าไม่ประสบความสำเร็จนะพ่อแม่บอกว่ามากินข้าวกันจนกระทั่งไปถึงจุดที่สูงที่สุดในจุดที่เราประสบความสำเร็จได้เป็นศิลปินแล้วเรายังได้เป็นศิลปินที่เรารู้สึกว่าเราได้รับคำชมในด้านความสามารถของเราอีกได้เล่นละครได้พิสูจน์ตัวเองมาเรื่อยๆจนกระทั่งเราก็เป็นในวัยที่เราเสียคุณพ่อไปด้วยอีกมันก็เลยค่อนข้างที่จะหลายอย่างมากๆผมเลยว่าชีวิตในวัย20ผมให้เต็ม10แต่ว่าในส่วนที่ได้ก็มีส่วนที่เสียเนาะเพราะว่ามันคือสุขภาพแล้วกันสุขภาพกับเรื่องของความรับผิดชอบผมว่าการที่เราได้ทำอะไรเยอะมันมีบางอย่างที่เราได้ทิ้งมันไปบ้างคือตั้งใจทิ้งแหละแต่เรารู้สึกว่าเรารู้ว่าเราทิ้งมันไปในส่วนความรับผิดชอบหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยไม่อยากทำนะวันเนี้ยมันทำตามความฝันแล้ววันนี้แบบตัวอย่างเช่นง่ายๆการทิ้งเสื้อผ้าไว้ไม่ซักตัวอย่างน้อยๆนะมันเป็นอะไรแบบเนี้ยที่เรารู้สึกว่ามันคือคอสอะซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็มีส่วนที่เสียไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ๋อคือของตาอู่ที่ว่าให้6เต็ม10หมายถึงให้คะแนนใช่ไหมใช่ให้คะแนนหมายถึงว่าพอมันมารวมกันนะเนาะอันนึงให้10อันนึงให้6แล้วพอมันเอเวอเรจกันอ่ะมันก็จะประมาณนั้นแหละ16ใน20เต็ม10ได้8 8ประมาณนั้นละกันสิ่งหนึ่งที่คนในวัยเราอาจจะโดนได้ยินคนพูดบ่อยๆหรือว่าเราอาจจะกังวลกันเองด้วยก็คือว่าเฮ้ยเรา20แล้วเราต้องรีบประสบความสำเร็จเราต้องรีบมีอะไรเป็นของตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่าแล้วทั้งสองคนมีความกังวลเรื่องนี้ไหมหรือว่ามีมุมมองยังไงเพราะว่าก็เคยเห็นทั้งสองคนพูดเรื่องการแบบเฮ้ยอยากซื้อรถอยากมีบ้านอะไรเงี้ยครับผมไม่อยากมีรถไม่อยากมีบ้านเลย
ใช่ไหมคือคนอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นค่านิยมของผู้ใหญ่ที่มากดดันเด็กก็ได้หรือเป็นความต้องการของตัวเองต่อที่เราต้องมีในสังคมก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมานั่งวิเคราะห์ว่าเคยอยากมีรถแพงๆนะมีแล้วไงต่อเคยอยากมีเหมือนกันมีบ้านหลังโตๆมีแล้วไงต่อมันเลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยอะไรเป็นของตัวเองวะณตอนเนี้ยประสบความสำเร็จแล้วมีอะไรเป็นของตัวเองอะไรเป็นของตัวเองวะหรือว่าถ้ามีเป็นของตัวเองแล้วยังไงต่อเนาะมันแล้วยังไงต่อใช่สำหรับผมแค่ในวัย20ประสบความสำเร็จและที่มีเป็นของตัวเองคือเส้นทางของผมมากกว่าผมรู้แล้วว่าผมทำอะไรกำลังจะไปที่ไหนเพื่อใครและทำอะไรต่อผมว่ามันคือสิ่งที่เราเซตไว้เองเว้ยไม่ใช่ค่านิยมทางสังคมจริงๆเพราะมันมีคนที่สามารถมีความสุขได้โดยที่อยู่ไม่ต้องมีเงินเดือน 60,000 อยู่ไม่ต้องอยู่ในข้าราชการระดับสูงอยู่ไม่ต้องเป็น CEO ไม่ต้องอยู่ใน High Level แต่คุณแค่ไปทำที่มีความสุขบางคนอาจจะเป็นแค่ทำงานอยู่เกาะมีความสุขเขามีเวลาและมีความสุขอ่ะเขาได้เจอคนที่เขารักทำงานที่เขาชอบเนี่ยเขาประสบความสำเร็จแล้วผมเลยรู้สึกว่าจริงๆมันคือการเซตอะไรมีเป็นของตัวเองผมว่าก็นั่นแหละของคุณอ่ะคุณต้องเซตขึ้นมาเองคุณเซตได้หรือยังบางคนอาจจะเป็นค่านิยมที่คุณถูกตีกรอบจากสังคมต้องมีรถก็อาจจะเป็นของบุคคลไปแต่ของผมเองแม่งคือเนี่ยแหละผมในวัย20ผมได้ทำตามความฝันและผมมีเส้นทางของผมแล้วนี่แหละคือสิ่งที่ผมมีและประสบความสำเร็จครับของฝั่งออฟโรดแล้วของผมอะครับจริงๆผมชอบความ flexibility ชอบความยืดหยุ่นผมรู้สึกว่าคืออะไรที่มันยืดหยุ่นเนี่ยผมชอบเหมือนสมมุตินะครับในมุมมองอันนี้ผมไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดนะคือขอโทษเป็นอะไรนะไม่กูตอบมิสซิลิเขาเป็นเสาหลักที่ยืดหยุ่นกูไม่มีอะไรอนิเมะอ๋อไม่รู้จักก็ของผมอะรู้สึกว่าบ้านผมรู้สึกว่าผมไม่มีความคิดอยากจะซื้อแบบซื้ออะคือผมรู้สึกว่าผมในแง่ของไฟแนนซ์นะครับผมรู้สึกว่าพอคอสมันสูงดอกเบี้ยก็สูงเอาละแล้วสมมุติเราซื้อใช่ไหมครับบ้านก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีค่าเสื่อมแล้วบ้านหลายคนอาจจะมองว่าเป็นสินทรัพย์จริงๆถ้ามันไม่ได้ทำเงินให้คุณอะมันคือ leverage มันคือฝั่งของไม่ใช่ leverage มันคือฝั่งของหนี้สินมันคือเหมือนการที่คุณต้องจ่ายเงินทุกๆแล้วสภาพคล่องต่ำทุกวันนี้กว่าสมมติซื้อบ้าน10 ล้านเนี่ยคุณมั่นใจได้ยังไงว่าพรุ่งนี้คุณจะขายได้หรือว่าปี2 ปีคุณจะขายได้ยังไงใครจะมาซื้อถูกไหมในเมื่อคุณเป็นเจ้าของแล้วต่อไปสมมติงานคุณโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือว่าอยากไปอยู่ต่างจังหวัดย้ายไม่ได้อีกเพราะว่าบ้านเราซื้อไปแล้วเราต้องรอขายได้ก่อนถึงจะมีเงินไปซื้อที่ใหม่แล้วใครจะมาซื้อมันไม่มีความไม่ยืดหยุ่นเลยแล้วบ้านมันยกไม่ได้รถอย่างน้อยมันยังเคลื่อนย้ายได้หรือว่าขายได้เปลี่ยนได้ง่ายกว่าchange ได้เร็วกว่าหรือว่าต้นทุนทางดอกเบี้ยมันต่ำกว่าบ้านเยอะในฟิลใน long term นะครับลองคิดดูบ้านคุณเท่านี้ดอกเบี้ยคุณเท่าไหร่เราไปบวกดูครับมันรู้สึกว่าใช้ชีวิตให้ชิลๆดีกว่า flexibility เยอะๆสมมุติบ้านเนี่ยเราเช่าไป5 ปีมันเล็กเกินไปขยายให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้ถ้าเงินเราถึงแต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันใหญ่ไปว่ะเราช่วงนี้เราไม่ต้องใช้อะไรเยอะสมบัติเราน้อยก็ย้ายลงก็ได้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเหมือนเนี่ยปีนึงย้ายกี่ที่ละปีนึงผมย้ายค่อนข้างเยอะคือความคล่องตัวมันสูงกว่าผมเลยรู้สึกว่าชอบกับทุกๆอย่างที่มันยืดหยุ่นแล้วออฟโรดเคยโดนกดดันจากคำว่าแบบเฮ้ยมันต้องรีบประสบความสำเร็จไหมความประสบความสำเร็จในวัย20ของออฟโรดคือความประสบความสำเร็จในวัย20ของผมเหรอครับผมรู้สึกว่าความมั่นคงในชีวิตผมตามหาสิ่งนี้มาตลอดผมเห็นตัวอย่างมาตลอดทั้งชีวิตของผมในวัยเด็กผมรู้สึกว่าความไม่มั่นคงมันน่ากลัวรวยอ่ะถ้าระหว่างรวยกับมั่งคั่งนะผมเลือกความมั่งคั่งยังดีกว่าอีกคือรวยสมมุติวันนี้มีตังค์10 ล้านปี2 ปีอาจจะหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ชอบเวลซี่ผมชอบเวลซี่ครับผมชอบแบบว่ามีเงินแค่ล้านเดียวแต่ว่าเจเนเรตมาให้ผมเดือนละ 20,000-30,000 คือไม่ต้องรวยมากแต่ว่ามีความแบบมั่นคงรู้ว่าจะได้แน่ๆใช่ครับแบบนั้นดีกว่ามันลองเทอมกว่าครับ10 ล้านถ้ามันไม่วางแผนดีๆใช้วันนี้ก็หมดพรุ่งนี้ก็หมดวันนี้ผมมี10 ล้านผมใช้ให้หมดเลยก็ยังได้แต่ถ้าสมมติกว่าจะหา10 ล้านในวันนี้มัน
ถูกไหมแต่สิ่งที่ผมว่าถ้าที่สุดเลยนะผมว่าผมได้เจอคนที่ดีหมายถึงว่าได้เจอเพื่อนที่ดีผมแม่งคือความประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอะจริงๆนะคือการมีคนรอบข้างที่ดีอะมันจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีแล้วความจริงการมีเพื่อนที่ดีก็เป็นความมั่นคงในชีวิตแบบหนึ่งนะมันก็เป็นความใช่ครับเป็นความมั่นคงที่เงินซื้อไม่ได้ด้วยมันคือความรู้สึกล้วนๆเลยอะเพราะว่าอย่างผมถ้าไม่มั่นคงอะเขายังมั่นคงเดี๋ยวก็เลยสบายใจแล้ววันไหนที่เราลำบากเรามีเพื่อนที่ดีไงยังมีคนจ่ายค่าข้าวให้อยู่ในช่วงนึงวันนึงเราไม่มีอะไรมีข้าวในบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าในช่วงวัย21ทั้ง2คนร้องไห้กับเรื่องอะไรครับผมเรื่องงานเลยครับผมสู้กับตัวเองมาเยอะด้วยความที่แบบว่าอย่างที่บอกเราอยากทำผลงานออกมาให้ดีเราเลยรู้สึกว่าเรารู้เราอยู่กับความเป็นจริงอ่ะเรารู้ว่าแบบเฮ้ยไอ้นี้มันยังไม่ดีนะแต่ว่าในณตอนนั้นอ่ะมันดีที่สุดมันได้แค่นี้จริงๆมันรู้สึกว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรผมก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะผมอ่ะทำไมมันทำไม่ได้วะมันจะอยู่กับว่าทำไมไม่ได้สักทีแบบพยายามทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำไมมันไม่เหมือนเพื่อนวะนั่นแหละคือสิ่งที่ผมร้องไห้แล้วรู้สึกว่าแบบมันรู้สึกเหมือนเป็นแกะดำใช่ครับในแกะดำอะไรเงี้ยมันแบบในสภาพแวดล้อมเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าในสภาพแวดล้อมมันสู้กับตัวเองเยอะมากตรงที่ว่าเราเห็นข้อเปรียบเทียบเยอะตลอดเวลาเหมือนง่ายๆเลยการเต้นเนี้ยรับท่าชั่วโมงเดียวเพื่อนเต้น4 คนเต้นได้หมดคือเราเข้าใจนะว่าแบบโอเคเดี๋ยวมันก็ได้แต่แบบณตอนนั้นอะในซิทูเอชันตอนนั้นอะผมแบบทำไมไม่ทันเพื่อนวะทำไมไม่ได้สักทีวะอะไรเงี้ยมันจะเป็นความเราเลยเสียใจเลยร้องไห้ครับนี่คือเรื่องเสียใจในวัย20ของผมเรื่องงานซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนจะมาในน่านน้ำนี้ไม่ใช่เรียกว่าน่านฟ้านี้มันเคยมีน่านฟ้าที่เราถนัดและเรียกว่าเรียนได้เร็วมาก่อนเนาะเราต้องบอกว่าเป็นผู้นำในน่านนั้นด้วยมันยังรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะเราทำของตัวเราเองได้แล้วเรามันมีอย่างนี้เราเข้าใจว่ามันมาอย่างนี้อย่างนี้แต่พอมันเป็นแบบเรายังมีเวลาตอนนั้นเรายังมีเวลาด้วยแต่ตอนเนี้ยพอเรามาทำงานจริงๆเวลามันสั้นมากมันถูกตีกรอบด้วยเวลาเดี๋ยวต้องขึ้นโชว์แล้วเดี๋ยวต้องอะไรแล้วเนาะใช่ครับเราไม่ได้กลัวว่าเราทำไม่ได้หรอกเราแค่กลัวว่ามันจะแบบมันไม่ดีพอในเวลาแค่เนี้ยใช่มันกดดันด้วยมันเพื่อนทำได้ด้วยอะไรมันหลายความรู้สึกมันหลายปัจจัยหลายๆอย่างครับมันก็เลยทำให้ผมแบบสวิตช์ความคิดไปเยอะเหมือนกันเรื่องของฝั่งตาอุร้องไห้กับเรื่องอะไรครับในวัยนี้ร้องไห้กับโลกนี้เราโตมาด้วยวัยอายุ20เนาะเราก้าวขึ้นมาเราทำงานแล้วเนาะเราเห็นเลยว่าโลกนี้ไม่ได้สวยงามมันคำว่าขอให้โลกนี้ใจดีกับคุณไม่มีจริงเว้ยโลกนี้มันอยู่ด้วยมันโลกนี้มันถูกอาศัยด้วยมนุษย์เนาะแล้วมนุษย์มันมีความต้องการอินดิวิวดัลของตัวเองซึ่งความต้องการของมนุษย์เนี่ยมันลีดไปสู่การกระทำของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันแล้วยิ่งเราได้ใช้ชีวิตเราเจอคนมากขึ้นเนี่ยเราก็ได้เห็นความต้องการของมนุษย์ที่บางทีความต้องการของมนุษย์อาจจะลีดให้คนคนนึงทำอะไรก็ได้ซึ่งอาจจะไม่ได้ใจดีก็ได้นั่นก็คือการร้องไห้กับความต้องการของมนุษย์อีกอย่างนึงพอเราเข้ามาเป็นศิลปินเนาะexposure มันส่องมาหาเราค่อนข้างเยอะไม่ว่า movement อะไรตั้งก็ตามเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นโลกนี้กว้างขึ้นกว่าเดิมอีกอีเวนต์ในโซเชียลก็ตามซึ่งเราได้เห็นธรรมชาติของคนในโซเชียลเรารู้เลยว่าแบบเฮ้ยเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะแล้วเราได้เห็นธรรมชาติแล้วเราพยายามทำความเข้าใจกับมันกับโลกนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยเราต้องเข้าใจอ่ะบางทีแบบเราโดนอะไรที่มันท็อกซิกมาอย่างเงี้ยเราเป็นอย่างนั้นปะวะไม่นี่เข้าใจเราผิดเราต้องอธิบายไหมวะไม่จำเป็นอ่ะเพราะคนที่รักเราจะรักเราคนที่ไม่รักเราจะไม่รักเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องเสียเวลาอย่างที่บอกถามว่าเราทำอะไรอยู่ทำสิ่งที่รักหรือเปล่าทำไปสิถ้ามีคนจะเกลียดเราเพราะเรื่องเข้าใจผิดเราจะเอาเวลานั้นไปแก้ไขตรงนี้หรือเปล่าแล้วถ้าคนนั้นเขาแค่จะเกลียดเราล่ะเขาไม่ได้ต้องการเข้าใจถูกอ่ะต่อให้เขาเข้าใจถูกเขาก็อาจจะเกลียดเราอยู่ดีใช่ครับบางทีความต้องการของมนุษย์สิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความสุขคือเรื่องของอะไรที่มันตื่นเต้นเรื่องที่
ยิ่งในโซเชียลครับมันค่อนข้างจะกลับกันกับโลกแห่งความเป็นจริงการที่เราจะเป็นคนดีเราจะเป็นคนดีในโซเชียลมากเราจะเป็นคนที่ต้องถูกต้องยุติธรรมในโซเชียลต้องถูกแก้ไขต้องฟิกซ์ทุกอย่างในโซเชียลมันต้องถูกต้องทั้งที่ลองมานั่งทบทวนตัวเองจริงๆอ่ะลองเอาบรรทัดฐานนั้นมาตั้งไว้กับตัวเองเนี่ยทำอะไรได้บ้างเราเลยรู้ว่าเฮ้ยนี่คือเราดำเนินชีวิตด้วยความเป็นมนุษย์ของเราได้ดีที่สุดแล้วเราเลยร้องไห้กับโลกนี้เยอะมากตรงที่ว่ามันชีวิตคนเรามนุษย์มันแค่เนี้ยเราได้เห็นคนเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเราได้เห็นตัวเองจนเราได้หลุดพ้นจากตรงนั้นมามันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยความสุขมันก็แค่เนี้ยอยู่กับคนอยู่กับสิ่งที่เรารักอยู่กับคนที่รักเราไม่ต้องทำให้ทุกคนเข้าใจเราก็ได้อยู่กับคนที่เรารักใช่สุดท้ายคุณไม่ต้องมารักผมก็ได้คุณจะเกลียดผมก็ได้แต่อะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะเราเองก็มีหน้าที่ทำตามความฝันของเราแล้วเราไม่มีหน้าที่จะไปฟิกซ์ใครทั้งนั้นนี่แหละมันเลยแบบว่าได้ร้องไห้และได้ realize กับมันค่อนข้างเยอะในช่วงวัย24 ปีเนาะกับ6 ปีเนี่ยทั้งสองคนดูผ่านมาหลายอย่างมากมีช่วงที่ร้องไห้มีช่วงที่เป็นกราฟขึ้นกราฟลงมีหลายเหตุการณ์ไปหมดเนาะอยากรู้ว่าจนถึงวันนี้ครับถือว่าวัย20มันเป็นช่วงวัยที่จอยไหมครับสำหรับผมจอยนะมันเป็นสีสันที่แบบโหสีอะไรก็ไม่รู้อะแบบมาเหอะคัลเลอร์ฟูลไปหมดอะมันเป็นช่วงที่เรียนรู้ครับมันเป็นช่วงที่เรียนรู้ลองเติมเข้ามาก่อนอยากรู้ว่าแบบชีวิตเนี่ยมันจะไปจบที่สีไหนผมไม่ปิดกั้นสีนะแบบมาทุกสีเลยมันแฮปปี้อะตรงที่ว่าเราได้ explore ตัวเราด้วยแล้วเราได้ explore โลกใบนี้ด้วยได้เจอสังคมได้เจอการทำงานที่มันแบบนี่คือการทำงานแบบฮาร์ดคอร์อ่ะคือไม่ใช่เรามาแบบเริ่มจากสเตจแรกแล้วก็ขึ้นแต่เรากระโดดไปเลยอ่ะมันทำให้เราว่ะของจริงมันคืออย่างนี้แล้วเราอยู่กับมันได้ไหมถ้าเราอยู่กับมันได้นี่แหละคือเราสักเซสอ่ะยิ่งเราเป็นคนชอบแบบว่า perfectionist อะไรตรงเนี้ยถ้าเราแบบทำมันได้เราจะยิ่งมีความดีใจผมจะดีใจทุกครั้งกับทีมงานแบบว่าดีใจกับพี่อู๋ดีใจกับทีมงานแบบพี่ผมทำได้ว่ะเฮ้ยทำได้ว่ะเมื่อกี้แบบสุดมากเลยมันจะมีความรู้สึกดีมากๆจอยครับชีวิตวัย20สุดๆจอยว่ะสนุกสัตว์มันไม่เสียดายเลยสักนิดมันโคตรสะใจอ่ะคือถ้าจะบอกว่าตายไปแล้วไม่มี second life แบบโคตรดีใจเลยเพราะว่าใช้มาคุมแล้วจริงไม่มีใครมาเป็นเราไม่รู้หรอกแต่สำหรับผมอะโคตรดีโคตรสนุกไม่ใช่ว่าเพราะว่าประสบความสำเร็จนะต่อให้วันนี้ไม่ได้ประสบความสำเร็จก็โคตรสนุกผมได้เจอเพื่อนที่ดีได้เจอคนที่ดีได้อยู่ในสังคมที่ดีได้อยู่ในคนรอบตัวที่มันคัดสรรแล้วอะวันนี้ต่อให้เราไม่ประสบความสำเร็จเลยอะต่อให้หรือว่าหลังจากนี้จะไม่ประสบความสำเร็จอะแม่มีความสุขแล้วว่ะป้าจากไปในวันที่เรามีความสุขว่ะเพื่อนเราแม่งดีว่ะเพื่อนที่แม่งอยู่ในวันที่เราแย่จนถึงตอนเนี้ยแม่งก็ยังอยู่กับเราว่ะเฮ้ยเราได้ทำสิ่งที่เรารักแล้วว่ะมันไม่มีอะไรที่จะแบบณในวัย20อ่ะแม่งเป็นจุดสตาร์ทที่แม่งดีมากนี่แม่งเป็นจุดสตาร์ทที่กล้าพูดเลยว่าแม่งแบบโคตรสนุกมันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์แต่ว่ามันเราก็อาจจะเรียกร้องสิ่งที่ดีกว่านี้ไม่ได้ไม่เพอร์เฟกต์เลยมันไม่เพอร์เฟกต์เลยมันไม่ได้ดีนี่ในความนี้ไม่ได้แบบว่าทำมาได้ดีนะมันได้ใช้ชีวิตจริงๆเว้ยดีที่มันเป็นแบบนั้นมันได้ใช้ชีวิตจริงๆที่แบบแม่งมึงเนี่ยมึงชีวิตดีที่เข้าใจมันด้วยดีที่รู้ว่ามันแย่ยังไงแล้วมันดียังไงเลยอยากจะบอกว่าแม่งดีจริงๆคือมันไปสุดจริงช่วงท้ายของรายการมีข้อความจากคนทางบ้านมาอวยพรนิดนึงก็คือตอนทำการบ้านตอนจะสัมทั้งสองคนเราทักไปหาเพื่อนคนนึงบอกว่ามีอะไรอยากฝากถึงทั้งสองคนนี้ไหมนะฮะแล้วเพื่อนก็พิมพ์มาให้ว่าดีใจที่เห็นทั้งคู่เติบโตมาได้ไกลมากๆช่วงนี้งานทั้งหน้ากล้องและหลังกล้องคงเยอะมากๆมีเวลาก็อยากให้พักผ่อนเยอะๆให้ความสุขกับทุกคนแล้วก็อย่าลืมให้ความสุขกับตัวเองด้วยนะรักเสมอเป็นต่อก็คือเรากับเป็นต่อเป็นเพื่อนที่โรงเรียนด้วยกันแล้วก็พอเป็นต่อรู้ว่าจะมาสัมทั้งสองคนก็เลยเฮ้ยส่งข้อความมาให้หน่อยสิแล้วมันก็พิมพ์มาให้เลยใช่ก็เป็นต่อบอกว่าคิดถึงมากๆอยากเจออีกนะครับแล้วก็สุดท้ายก่อน
จากไปวันนี้ครับก็คือเป็นธรรมเนียมของรายการเราเดี๋ยวจะให้ทั้งสองคนเนี่ยมองกล้องแล้วก็ให้พูดถึงตัวเองในวัย30คือในนี้เนี่ยทั้งสองคนบอกว่าในวัย30ไม่อยากกังวลเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเนาะแต่สมมุติว่าถ้าตอน30เนี่ยมันยังมีความกังวลเรื่องเงินมีความกังวลเรื่องสุขภาพเขี้ยวกุดอาจจะต้องไปน่านฟ้าใหม่อีกแล้วหรือว่าลูฟี่อาจจะกำลังหมดแรงมากๆกับการจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับอยากให้กำลังใจตัวเองตอนนั้นหรือว่าพูดอะไรก็ได้ถึงตัวเองในวัย30ครับก็เดี๋ยวออฟโรดก่อนก็ได้ครับมองกล้องแล้วพูดได้เลยครับก่อนที่จะอวยพรผมอยากขอบคุณเป็นต่อก่อนครับโอเคยินดีเลยครับเป็นต่อมากๆที่แบบว่าเป็นต่อก็เป็นอีกคนที่เป็นความสบายใจของผมเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากให้ทุกๆคนที่เรารู้จักเติบโตไปในเส้นทางนี้อย่างสวยงามแล้วก็ผมเชื่อว่าเขามีตรงนี้อยู่แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆเธอก็เก่งเหมือนกันนะเป็นต่อรักนะจุ๊บๆนี่พันอะไรให้น้องไหมเรารู้จักกันมาก็5 ปีแล้วนะเทรนมาด้วยกันก็ไม่เคยเห็นเขาหยุดพยายามเลยจนแม้กระทั่งทุกวันนี้นะไม่เคยเห็นเป็นต่อพยายามแบบน้อยลงเลยอะทุกวันนี้ถึงเธอจะบอกว่าไม่รู้ดิถึงเธอจะพูดเหมือนเธอหมดไฟแต่เธอก็ยังไม่หมดไฟยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเป็นต่อด้วยแล้วก็สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ทำสิ่งที่รักใช่ขอบคุณมากขอบคุณกำลังใจจะเป็นต่อครับก็ถ้าพูดถึงตัวเองในวัย30อยากจะบอกว่าชีวิตนี้เราผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วก็อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองอย่าคิดว่าทุกวันนี้มันพอแล้วเรามีสิ่งที่เราต้องเติบโตเรียนรู้ไปกับมันอย่าเป็นคนแก่ที่คิดว่าเอ้ยกูพอแล้วว่ะหรือว่าอีโก้ของเรามันกลืนกินอย่าถูกอีโก้กลืนกินแล้วก็พยายามอยู่กับสังคมให้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้ได้30แล้วนะเว้ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้แล้วก็ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำอยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็กินไม่ต้องไปนั่งคิดแล้วว่าเปิดเมนูมาดูเมนูที่ถูกที่สุดพอละอยากกินอะไรกินอยากกินโอมากาเสะทุกวันนี้ไม่เคยกินเลยแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปกินได้อยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ไปแต่ก็อย่าลืมว่าตัวเองเริ่มมาจากอะไรห้ามลืมแล้วก็คนข้างๆมีใครบ้างเพราะเรามาอยู่จุดนี้ไม่ได้เลยเว้ยถ้าเราไม่มีเพื่อนร่วมทางที่ดีขอบคุณตัวเองมากๆสู้ต่อไปเว้ยออฟโรดคุณแล้วแต่คุณแล้วครับ ก็จะบอกตัวเองในวัย30ว่าทุกสิ่งที่เราทำเราว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วแล้วก็ในวัย30มึงคงเต็มที่มากกว่านี้แล้วเดินหน้าไปได้ไกลมากกว่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคงข้อจำกัดมันคงน้อยลงก็เบาได้เบาอันไหนลุยได้ลุยใครมีปัญหาใส่ได้ใส่เลยล้อเล่นอันนี้ล้อเล่นนะก็ดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงเพราะรู้ว่าตอนนั้นคงแก่ขึ้นมากกว่านี้แล้วอันนี้มึงได้เป็นคนแก่จริงแล้วตอนนี้แค่บ่นแต่เนี้ยแก่จริงแล้วเจ็บหลังหรือเปล่าปวดเข่าอยู่หรือไม่ดูแลตัวเองแล้วนะต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะเป็นช่วงที่ต้องหน้าแก่ให้น้อยกว่าตอน25นะเว้ยช่วงนี้ต้องเข้าคลินิกบ่อยๆรับงานให้น้อยลงโอเคโอเคครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็หวังว่ามันจะทำให้ทั้งสองคนได้ทบทวนตัวเองด้วยไม่มากก็น้อยเนาะรวมถึงจริงๆหลายอย่างที่คุยกันมันน่าจะรีเลทกับคนที่ดูอยู่ตรงนี้ในช่วงวัยเราเนาะเพราะว่ามันก็วัยนี้จริงๆหลายคนบอกว่ามันจอยซึ่งมันก็จอยจริงๆแหละแต่มันก็มีความยากหลายอย่างเหมือนกันแล้วก็จากทั้งหมดที่คุยกันมาวันนี้เราเองเนาะแล้วก็เชื่อว่าคนดูหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นมากว่าทำไมทั้งสองคนถึงเป็นที่รักของแฟนคลับแล้วก็ทำไมทั้งสองคนถึงได้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆเนาะก็ขอให้ผลงานหลังจากนี้ประสบความสำเร็จรวมถึงปาฏิหาริย์รัก100 ปีด้วยยังไงทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะครับก็วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ